การฝึกเนี่ยมันทำให้คนได้มาเกื้อกูลกันฮักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีนะก็อันหนึ่งที่ครูฝึกโดยเฉพาะร้อยตำรวจตรีอดุลศรีวิชัยเปิ้นทำก็คือเรื่องของการรับผิดชอบร่วมกันความผิดอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าคนเดียวห้ามไปนะทุกคนน่ะจะต้องมาร่วมกันรับผิดชอบหมดเลยรับผิดชอบหมดเลยเดี๋ยวมันก็เลยทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอาตมามองภาพว่าสังคมถ้าเป็นอย่างอี้เนี่ยตั้งนอกนะถ้าเป็นอย่างอี้เนี่ยมันมีการแข่งแย่งชิงดีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะประเทศไทยเขาเนี่ยนะท่านผู้ฟังมันจะไปไกลขนาดพดแผ่ดาวอังคารพวกเนาะแต่ว่าวันเนี้ยมันก็ตอนนี้มีการเลือกตั้งมันก็จะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกลูกกันอย่างการใส่ไล่ป้ายสีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันบ่จ้อมบ่หอมอย่างคนที่อยู่ในค่ายเนี่ยเป็นสมัครสมานสามัคคีกันอันนี้อันหนึ่งที่ได้ประโยชน์ทีนี้มันมีเหตุคำถามหนึ่งท่านผู้ฟังถึงเรื่องของสาเหตุเรื่องประสบการณ์ในการใช้ยาตลอดจนถึงบางท่านเนี่ยได้ไปติดข้อติดขังโดยเดี๋ยวเปิ้ลจะได้เล่าให้ฟังว่าที่ใช้ยาเนี่ยเป็นเพราะว่าอันหยังแล้วก็ส่งผลกระทบอันหยังต่อชีวิตพ่องและอันหนึ่งก็คือถึงขั้นที่ต้องไปติดข้อติดขังอย่างใดนี่เป็นประสบการณ์บางคนนะฮะใน3 คนนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของคน50 คนที่จะมาเล่าให้เราได้ฟังกันเบื้องต้นเนี่ยมาอู้เอ่ยกับคุณโยมชาติก่อนถึงเรื่องของสาเหตุเรื่องประสบการณ์ในการใช้ยาหรือประสบการณ์อื่นๆที่ได้รับจากการใช้ยาพิษโทษของมันกับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันเป็นข้อคิดเป็นแรงบันดาลใจบางคนเนี่ยอาจจะเข่งอยู่นะนอนฟังวิทยุอยู่ก็มีนะบางคนเสพบางคนอย่างนี้ได้นะมันได้ใจเฮ้ยนะลองมาฟังคุณโยมชาติก่อนเป็นเบื้องต้นเนาะขอเจริญพรครับตอนนี้ผมก็จะเล่าถึงประสบการณ์หรือว่าสาเหตุที่เคยใช้ยาเสพติดเนาะครับเนาะขั้นแรกเลยนะครับตอนแรกที่ผมทำนี่ก็คือว่าอยากลองไปด้วยเพื่อนตอนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่ครับเนาะแล้วเพื่อนมาให้ลองเองครับอยากจะลองอยากจะตามเพื่อนนะครับนี่กับบ่ได้หมายถึงว่าผมจะโทษเพื่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ใจเฮาด้วยนะครับแล้วก็ลองมามันรู้สึกกำนันคิดว่าน่าจะเริ่มติดนะครับมีความสุขนะครับเนาะรู้สึกมีความสุขเวลาที่ได้ใจยานะครับม่วนกระปี้กระเป๋านะครับเพราะว่าคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับในการใจยาโดยที่ตอนนั้นนี่ไม่ได้คิดถึงผลเสียของมันนะครับแล้วก็ต่อมาพอใจมามันก็มียึดผ่องใจผ่องนะครับมันก็มีตัวกระตุ้นหลายอย่างนะครับเนาะนั่นจะมาขออู้ถึงในส่วนนั้นนะครับแล้วก็ผลเสียของมันที่ได้รับแบบจริงๆจังที่ว่าเสียน้อยๆคือว่าผมได้รับต้องโทษนะครับไปอยู่ในเรือนจำลำปางเนาะครับเนาะเป็นระยะเวลาอยู่ปีปลายนะครับรู้สึกว่าการอยู่ในหันนี่โอ้ใจชีวิตลำบากนะครับบ่เหมือนมันก็คือว่าขาดอิสระอะครับบ่เหมือนเราได้อยู่ตั้งนอกได้เล่นได้ปะเพื่อนฝูงนะครับอยู่ในหันนี่โอ้มันรู้สึกทุกอกทุกใจคิดถึงบ้านครับคิดว่าบ้านหน้าเนี่ยเลยบ้านหน้ามาเลยนะครับครับผมก็รู้สึกว่าตัวเก่ากับพิษไปแล้วอย่างนี้นะครับเนาะก็เลยว่าจะมาขอเข้ารับการบำบัดการอบรมนะครับในสถานที่แห่งนี้เนาะครับเนาะก็ครับของผมก็มีเรื่องเล่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังจากเพื่อนๆผู้ที่เข้ารับการอบรมเหมือนกันนะครับเนาะครับอนุโมทนาบุญกับโยมชาตินะก็ได้รสชาตินะท่านผู้ฟังถึงขั้นที่จะต้องไปติดคอกติดขังความคืออนาคตที่จะก้าวหน้ามันถูกบั่นทอนด้วยสิ่งเหล่านี้แต่ว่ามันบ่สายนะครับคำพูดที่เปิ้นบอกว่าผิดพลาดบกพร่องอย่าหมองเศร้าก็ใครเลยไหนเล่าไม่เคยผิดดูเอาเถิดดวงยันทราพระอาทิตย์ยังมืดมิดอยู่บ้างบางเวลาแต่ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นใหม่คำนึงเด้อท่านผู้ฟังนะมันบ่มีสายสำหรับคนที่จะเลิกในการใช้ยาแล้วก็ปรับปรุงชีวิตที่ว่าสังคมคงจะให้อภัยคือใหม่ๆอาจจะถูกคนรังเกียจถูกตั้งแง่ตั้งข้อคิดอย่างไรเรื่องแต่พอพิสูจน์ตัวเองได้แล้วเนี่ยเปิ้ลหันแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นพระเอกเหมือนกับผู้ใหญ่ที่เปิ้ลเคยเสพยานะผู้ใหญ่บ้านที่เปิ้ลเคยเสพแล้วเปิ้ลเลิกเปิ้ลก็ว่าอู้ใหม่ๆเนี่ยใครจะมาเอาคนขี้ยุคขี้ยาอย่างนี้
แต่พอวันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านแบบอมตะมากเลยนะฮะแล้วก็พัฒนาสังคมเข้มแข็งอันนี้คือคุณโยมชาติทีนี้เราลองมาฟังคุณโยมการว่าเปิ้ลมีประสบการณ์ในการใช้ยาอย่างใดนะฮะแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างไรในการใช้ยาขอเจริญพรครับขออนุญาตครับส่วนตัวผมแล้วนะครับเริ่มหัดลองคนเดียวเลยครับการใจยานะครับแล้วก็ใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนนักจนใจรวมกับการทำงานไปเรื่อยครับบอกบ่ถูกแต่ว่าอ่าผลกระทบเลยก็คือร่างกายหนึ่งแล้วครับบางครั้งขาดยาก็ไปงานบ่ได้อะครับบ่มีเหลี่ยวมีแรงบ่ยะอะหยังเลยเงินที่หาได้มาก็เอาไปลงกับยาบ่เคยเอาไปลงกับสิ่งดีๆคือกับตัวเก่าเลยอะครับ จนบางครั้งรู้สึกผิดนั่งให้คนเดียวก็มีอะครับเลยคิดว่ามาถูกทางละที่ได้มาอบรมกับหมอเมียอย่างมากครับวันนี้สำหรับคุณโยมการซึ่งสำคัญมากก็คือลองคนเดียวเลยหลังจากนั้นก็มันทำลายร่างกายทำลายอนาคตแล้วก็ระยะหลังๆก็มาใช้ร่วมกันกับงานคือบางคนเป็นแรงงานท่านผู้ฟังทำเนี่ยการใช้งานก็จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้มากระตุ้นอีกนะแต่บางคนหลายคนเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าบางคนนะหลายคนมาใช้ก็เนี่ยได้อะเนี่ยการทำงานนักได้อะแต่ว่าบางคนเนี่ยมันต้องใช้มากระตุ้นนะแต่พออันหนึ่งก็คือว่ามันจำเป็นต้องแบ่งเงินมาใช้กับการซื้อยาแล้วมาเสพนักเข้าก็เอาไปเสพเอาสตังค์เนี่ยไปใช้กับการเสพเยอะบางครั้งบางทีก็ท้อใจหลายเรื่องหลายราวจนกระทั่งจะต้องมานั่งให้นั่งเสียใจก็อยากให้เลิกมากนะฮะอ่าก็เนี้ยเป็นโครงการหนึ่งแต่ผมว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์หลังจากนี้ไปถ้ากลับไปสู่สังคมเนี่ยถ้าใจบะแข็งปอมันก็จะไหลกำหนึ่งถ้าใจแข็งปอมันก็จะสามารถตัดได้เหมือนท่านผู้ใหญ่ว่าถึงใครจะมาจวนมาเนี่ยมาอย่างถึงนั่งส่องหน้ากันนี่นะมันก็สามารถที่จะลบจะหลีกได้นะอันนี้เป็นประสบการณ์ในการใช้ยาของคุณโยมการทีนี้ลองมาฟังโยมทอนพ่อว่าเป็นอย่างไรในการใช้ยามีประสบการณ์อย่างไรอู้ถึงเรื่องของสาเหตุตัวนะฮะเพื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันสักน้อยหนึ่งนะฮะครับผมก็ถ้าจะอู้ถึงเรื่องสาเหตุที่ผมใจยาเนี่ยก็ต้องเล่าไปถึงประมาณปีพศ2556คุณนะครับเกือบ10 ปีนะครับตอนนั้นผมได้ไปทำงานที่พื้นที่แห่งหนึ่งแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นพื้นที่ที่มียาเสพติดค่อนข้างจะเยอะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ติดประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับคือประเทศพม่านะครับแล้วก็ช่วงนั้นยาเสพติดเนี่ยเกินการมาครับก็เลยอยากลองอยากรู้นะครับก็เลยลองเสพมันหลังจากหนึ่งก็เป็นสองเป็นสามเริ่มเรื่อยๆมาครับจนกระทั่งเอาแล้วประมาณปี65ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ก็คือผมถูกจับแล้วก็ดำเนินคดีที่พื้นที่แม่เมาะเนี่ยครับจนทำให้ผมต้องถูกออกจากงานที่ผมเคยทำมาก่อนรวมๆ10 กว่าปีนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาน่ะผมใช้ชีวิตประมาทเกินไปแล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่ผมอยากจะกำหนดขึ้นมาเองแล้วก็ในทางที่ดีนะครับแล้วก็อยากจะใช่ค่ายที่เฮามาอบรมมาฝึกเนี่ยครับในการคิดวิเคราะห์ว่าตัวเองอ่ะทำมาอย่างมาผิดพลาดอย่างพ้องแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่แบบไหนโดยการชี้นำชี้แนะของบุคลากรแล้วก็พระอาจารย์ด้วยครับขอบคุณครับเอาละเป็นเรื่องสุดท้ายในเรื่องของการใช้ยายังคุณโยมทอนเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมผัสยาที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตต่อการงานต่อหน้าที่ต่อร่างกายอย่างมากเลยพอสมควรทีเดียวนะฮะแล้วก็เปิ้นก็คิดว่าถ้ามีค่าอย่างเงี้ยเปิ้นจะสมัครใจมาเพื่อปลดเปลื้องภาระในเรื่องของ
การติดการใจการเสพนะให้มันลดลงให้มันลดเปลื้องไปทำให้ใจสุขใจสบายขึ้นดีขึ้นอาตมาภาพก็อู้กับญาติโยมเพิ่นก็คืนว่ามันก็เป็นหลุมดำที่มันฝังอยู่ในใจของเรานะถ้าเราก้าวบ่พ้นก็โดนดูดลงไปแหมแต่ถ้าเราก้าวพ้นแล้วเนี่ยชีวิตเราจะสง่าผ่าเผยจะเปิดเผยบ่ต้องลบๆซ่อนๆบ่จำเป็นจะต้องไปอ่ากังวลอะไรอย่างหลายเรื่องละแล้วก็สตางค์มันก็ประหยัดเยอะสุขภาพก็จะดีขึ้นหลายนะฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งมันจะมีแหมอันหนึ่งท่านผู้ฟังซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก่อนที่จะเปิดสายท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านจะได้โทรเข้ามาร่วมบุร่วมเอ่ยกันโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดความเห็นกันบัดนั้นอย่างแม่น้อยกัดนัดโทรเข้ามาแต่ขี้ว่าบัดใจแค่ยาเสพติดอย่างเดียวพระอาจารย์แม้แต่น้ำอัดลมที่กินเนี่ยมันกัดกระเพาะกัดไส้นะมันว่าอย่างนั้นนะลูกหลานดันเต้าที่กินเนี่ยกระเพาะเป็นซีเลยนะเนาะโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมาอู้กันนะเดี๋ยวจะเปิดสายก่อนที่จะเปิดสายเนี่ยเอามาตอบคำถามข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของข้อคิดว่าทั้งสามท่านเนี่ยมีข้อคิดมีคติธรรมให้กับญาติโยมที่ฟังอยู่เนี่ยเอาไว้เป็นประสบการณ์เอาไว้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไปโดยเริ่มจากโยมชาติก่อนให้โยมชาติได้ให้ข้อคิดกับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ขณะนี้ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ในหลายจังหวัดนะมีพี่น้องเชียงใหม่ลำพูนลำปางไปน่านพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนมากเลยทีเดียว8 จังหวัดแล้วก็ออกอากาศผ่านทางไลฟ์สดของนักวัดฝ่ายหินของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมโดยถึง2 ไลฟ์นะฮะโยมชาติเจริญพรอู้ถึงเรื่องของข้อคิดอยากจะฝากอะไรอย่างไว้ให้กับท่านผู้ฟังพ่องขอเจริญพรครับเนาะสำหรับคำถามข้อสุดท้ายนี่เนาะที่ว่าจะให้ผมฝากอันอย่างให้กับท่านผู้ฟังนะครับก่อนอื่นเลยนี่ก็ขอบพระคุณท่านนะครับ พระอาจารย์สาธิตนะครับเนาะที่ได้จัดการอบรมนี่ครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ที่จัดการอบรมครั้งนี้ในขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็หวังว่าท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี้ครับคงจะได้รับประโยชน์ครับบ่นักก็น้อยนะครับเนาะสำหรับจากประสบการณ์หรือว่าข้อคิดดีๆอย่างจากพวกผมนะครับที่เคยใช้สารเสพติดขึ้นมานะครับเนาะก็อยากที่จะให้ท่านลองคิดนะครับท่านที่ใจผู้ปกครองนะครับที่มีลูกหลานที่ติดอยู่หรือว่าคิดจะไปร้องนะครับสอนลูกสอนหลานของท่านด้วยนะครับนั้นนำข้อคิดของหมู่ผมเนี่ยไปบอกให้กับลูกหลานของท่านนะครับครับว่าอย่าคิดจะร้องนะครับก็มันอาจจะมีประโยชน์นะครับนอกจากที่ผมมาเปิดเผยมาเล่าประสบการณ์อย่างในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับรายการทุกๆท่านเลยนะครับเนาะแล้วก็ท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับนำของมาบริจาคอย่างให้หมู่ผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่หมู่ผมจะได้เลิกยาครับผมครับแต่อีนะครับเนาะครับขอบคุณครับอนุโมทนาบุญกับคุณโยมชาตินะเพื่อนบอกว่าต้องฝากไว้กับพี่น้องลูกหลานคนที่ถึงใจแล้วก็ที่บัดใจเนี่ยก็คือถ้าใจแล้วก็ต้องเลิกนะมันเลิกได้นะฮะแล้วก็คนที่บัดใจอย่าไปใกล้ไปไกลมันเลิกแล้วอู้ถึงเรื่องของการขอบคุณขอบอกขอบใจพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายที่ได้เอาของมาบริจาคนะเอาอย่างมาฮือเพื่อเป็นกำลังใจในการเลิกจะเป็นคนดีขึ้นสู่สังคมนะต้องอนุโมทนาบุญกับคุณโยมชาตินะลำดับต่อไปเอาลองมาฟังนะโยมการจะได้อู้เอ่ยข้อคิดให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันนะเจริญพรขออนุญาตครับส่วนตัวผมแล้วที่อยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเนาะอ่าผมก็เหมือนกับอาจารย์เนาะครับเนาะในการอู้แต่ว่าในการสอนกันอย่างผมก็อยากจะคืออู้ในแง่คิดนะครับอ่าบวกคำสอนเข้าไปบอกควรจะดุด่าเลยเพราะบางครั้งคำดุด่าเนี่ยเป็นเหมือนแรงกดดันให้เขาจากที่เขาควรจะเลิกเขาการอาจจะทำเลวร้ายยิ่งกว่าเก่าใช่ไหมครับก็อยากจะเตือนตัวอีแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ครับที่ว่ามีการจัดอบรมครั้งนี้ขอบคุณคุณครูคุณหมอและทุกท่านที่มีส่วนในการอบรมครั้งนี้ทั้งดูแลทั้งคือความรู้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมมือดูแลกันสามัคคีกันฮักกันเนี่ยนะครับขอบคุณครับนี่คือ
เดี๋ยวลองดูแหมกำหนึ่งเนาะว่าชัดบ่ชัดอย่างใดเป็นอย่างใดเนาะนะอ๋อหายไปประมาณสัก10 นาทีใดเนาะนะสาธุเจริญพรอ๋อดับไปเลยเนาะอ๋อเสียงมาแล้วเนาะนะอ๋ออนุโมทนาพอดีมีการไปปิดไมค์มันอย่า มือของโยมที่เปิ้นกดเดี๋ยวอาจจะไปปิดไมค์เปิ้นเออโอ้อนุโมทนาบุญกับคุณโยมเนอะสาธุเจริญพรท่านผู้ฟังตอนนี้เสียงมาแล้วต้องขออภัยกันท่านผู้ฟัง10 นาทีพอดีมีการปิดไมค์ ในการออกอากาศต้องขออภัยกันท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านตัวเนอะเรียนเชิญเจริญพรที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122ตะกี้อาตมาภาพไปพอไมโครโฟนแปลว่าเปิ้นปิดไว้อยู่นะฮะเพราะนั้น ตอนนี้เปิดแล้วเสียงออกแล้วมีเวลาเห็นประมาณ30 นาทีได้ที่เบอร์0641254122โทรเข้ามาให้กำลังใจกันโทรเข้ามาให้แสดงข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะโทรเข้ามาบอกกล่าวสัญญาณว่าชัดบ่ชัดอย่างใดที่เบอร์0641254122สายที่โทรเข้ามาบ่ได้รับสายที่โทรเข้ามาแล้วบัดทิศเนี่ยโทรเข้ามาใหม่เนอะที่เบอร์0641254122ขณะที่รอสายจากบรรดาท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านจะโทรเข้ามาร่วมบุร่วมเอ่ยกันจะโทรเข้ามาร่วมแสดงกำกึดความเห็นกันก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเนอะได้มาร่วมทำบุญจัดซื้อที่ดินถวายไว้ในพระพุทธศาสนากันในพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวฮับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุโยมแม่แนะนำตัวน้อยอ๋อสาธุพี่น้องดอยสะเก็ดเชียงใหม่สัญญาณเป็นได้พ่องโยมแม่มีตั้งลมเจ้าอ๋ออันตังบนดอยนี่สบายอยู่เนาะแม่เนาะจ้าสบายอยู่กับเปิดต่อไปแค่ไฟแค่อย่างมาทั้งหมดละดอยลังกานะอ๋อดีโยมแม่บ่มีไหม้เนาะบนดอยน่ะเจ้าโอ้อนุโมทนาบุญต้นไม้มันนักเนาะมันกระดูกไปหมดต้นไม้มันนักมันก็เลยดูดควันไปเห็นหมดเนี่ยเสียงนี่เนาะเจ้าตั้งหลุมนี่มีนะลงไปตั้งดอยสะเก็ดตั้งอำเภอพุ่นนะอ๋อตั้งอำเภอดอยสะเก็ดพุ่นมีควันไฟอยู่เนาะโอ้จำเป็นต้องช่วยกันเนอะพี่น้องดอยสะเก็ดเด็ดสะก้อยนะอนุโมทนาบุญกับโยมแม่ที่โทรเข้ามาเนอะสาธุได้กำลังใจจัดหนักอนุโมทนาบุญโยมแม่นวลจากดอยสะเก็ดสันเปิ้นฮ้องว่าเทพเสด็จตาเมียงโทรเข้ามาร่วมเอ่ยกันเรียนเชิญเจริญพรท่านผู้ฟังที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122วันนี้เป็นวันพิเศษนะฮะเอาผู้ที่ได้รับเข้ารับการอบรมมามาเอ่ยเพื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังเป็นข้อคิดแล้วก็ได้ให้กำลังใจกันพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุแม่จันเรือนสายเวียงตะการสันปะตองเชียงใหม่สัญญาณเป็นได้พ่องโยมแม่กำลังดังมันเนี่ย ยังไป10 นาทีเนาะแม่เนาะพอดีมือของโยมเปิ้นไปโดนใส่ปิดไมค์มันปิดเสียงไว้ ต้องขออภัยกับโยมแม่นะตอนนี้สัญญาณชัดเจนชัดแจ๋วเนาะแม่เนาะวันที่9ปะกันดำหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุที่อันสำนักสงฆ์เหล่ามนทาดอยหล่อเชียงใหม่เนาะแม่เนาะสาธุจะได้มาปะกัน5 ปีนึงปะกันเตื้อ สาธุโยมแม่สาธุเจริญพรอนุโมทนาบุญโยมแม่โทรมาจากที่อำเภอสันปะตองเวียงตาการแม่จันเรือนใสโทรเข้ามาบอกว่าวันที่9เนอะหมู่เฮาเนอะ9 เมษายนพุทธศักราช2566ไปปะกันที่สำนักสงฆ์เหล่ามนทาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นงานสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุนะฮะเรียนเชิญเจริญพรท่านผู้ฟังเวลาเลยหันปะเลิศเนอะโทรเข้ามาร่วมเอ่ยกันโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดความเห็นกันพี่น้อง
ที่ติดตามรับฟังต่างจากจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ลำปางไปน่านพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนโทรเข้ามาพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรอ๋อพี่น้องเมืองลี้ลำพูนเนาะสัญญาณเป็นได้พ่องยมป้อ หายไป10 นาทีต้องขอสุมาอภัยกับโยมป้อเนอะพอดีอันเปิ้นไปกดปิดไมค์ไว้นะตอนนี้เปิดแล้วนะเป็นรายการพิเศษโยมป้อได้ประโยชน์นักเนาะป้อเนาะแม่นละคนที่บ่ต้องบ่กินก็บ่ต้องไปกินกับมันเนาะอ่าสำหรับคนที่กินแล้วก็เลิกเนี่ยเนาะป้อเนาะแม่นละมันเข้าแล้วออกยากวงการนี่นะ เออแม่นอันถ้าอาจารย์เคยได้ยินอดีตผู้ว่าเพิ่นบอกว่าคนที่เสพที่ขายเนี่ยบ่ตายก็ติดคอกนะเนาะป้อเนาะแต่ถ้าเลิกได้นี่จะเป็นกุศลเนาะป้อเนาะนะโอ้สาธุอนุโมทนาบุญกับโยมป้อเนอะสาธุเจริญพรพี่น้องจังหวัดน่าน พี่น้องจังหวัดเชียงรายพี่น้องพะเยาพี่น้องแป้พี่น้องลำปางเอาเนอะได้ที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวหับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรอ๋อสาธุโยมป้อเจริญพรเกิดไงมานี่บักเคยกินสักเตื้ออีเนาะบัต้องลองสักเตื้อนะเนาะ อ่าอ่าอ่าเกิดไงมานี่บักเคยลองเคยแตะเลยเนาะโอ้ป้อดีแต่ว่าวันนี้เรามาให้กำลังใจสำหรับคนที่เปิ้นติดแล้วเปิ้นกำลังจะเลิกเนาะป้อเนาะนะให้กำลังใจเปิ้นอ่าอ่าอ่าแต่ตอนนี้บักกินแล้วเนาะป้อเนาะโอ้ดีป้อดีโอ้อนุโมทนาบุญกับโยมป้อเนอะสาธุเจริญพรเจริญพรนะโยมป้อโทรมาจากอำเภอลีสาธุจากอำเภอลีจังหวัดลำพูนเป็นผู้พิการติดเตียงโทรเข้ามาให้กำลังใจตัวแล้วบอกว่าบ่ยุ่งสักเตือนนะแต่ว่าสมัยตะก่อนเป็นเบาเนี่ยเป็นหนุ่มกินอยู่เหล้านะแต่บ่เอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้อีเนาะพอดีมีสายเข้ามาแถมสายหนึ่งเดี๋ยวรับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรอาสาธุอันพี่น้องอาสาและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอำเภอไดหล่อจังหวัดเชียงใหม่เนาะวันนี้มีอย่างจะอู้เอ่ยกันพ้องอ่าอันใจมันสำคัญที่สุดนะโยมเนาะถ้าใจยุดแล้วก็ยุดได้โดยเฉพาะศีล 5นะป้อเนาะอ่าโอ้อนุโมทนาบุญกับคุณโยมเนอะสาธุพี่น้องอาสาและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่กำลังใจพี่น้องหมู่เฮาที่มาเข้าร่วมอบรมกันที่นี่เวลาเหลือแหมประมาณ25 นาทีเนอะท่านผู้ฟังโอ้ได้แหมหลายสายจะต้องขอสุมาภัยตะกี้สัญญาณดับไปเพราะว่าเปิ้นปิดไมค์มือถ้าจะไปโดนใส่เพราะว่ายื่นไมค์กันไปยื่นไมค์กันมามันมีไมค์กลางนะฮะเรียนเชิญเจริญพรที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวรับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรอ๋อสาธุโยมแม่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางสัญญาณเป็นได้พ่องโยมแม่ชัดเจนชัดแจ๋วดีเนาะโยมแม่เนาะโทรมาให้กำลังใจเนาะแม่เนาะ
โอ้สาธุให้กำลังใจคนที่มาอบรมตัวให้กำลังใจพระอาจารย์ตัวอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะสาธุสาธุเจริญพรโยมแม่จากอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางโทรเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องที่กำลังมาฝึกมาเลิกยาเนี่ยที่ติดยาอยู่ต้องอนุโมทนาบุญตัวเรียนเชิญเจริญพรแม่ท่านผู้ฟังเนอะที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122ในรายการธรรมาภิวัตน์อันเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคมพอดีมีสายเข้ามาแถมสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุโยมแม่แม่น้อยกัดนัดเนาะแม่น้ออ่าแม่นแม่นโยมแม่แม่นแล้วก็ท่านที่ดูทิกตอกกระเจ้าแต่ว่าวันใหญ่หันเลยนะกระท่อมเนาะน้ำกระท่อมเต้นน้ำเปล่าเลยกระท่อมน้ำกระท่อมแล้วพุทธาต้องพุทธายเมื่อหอเนาะพุทธาต้องซ้ายเนี่ยจะพอไข่เต้นไปเลยโอ้มันแบบนี้สักอย่างนะจ๊ะเนาะแต่ที่เป็นยากที่จะกลับอันตรายต่อสุขภาพเนาะอย่างน้ำอัดลมอย่างใจว่านะเข้าไปจำเองออกมามันออกมามันใจมันแล้วก็มันเป็นต้านตรงในร่างกายของเรานะเจ้าเนาะแม่นกายถึงผลิตหรือว่าออกมาเลยนั้นคุณเดินแล้ววันนี้นอกจากเดินนี่นะยายโอจะตั้งเลยหัดเก่าเดี๋ยวหักระยังเจ้าได้แล้วโยมแม่ได้แล้วต้องอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะสาธุเจริญพรอนุโมทนาบุญกับแม่น้อยกัดนัดโทรมาจากป่าซางจังหวัดลำพูนให้กำลังใจกันแล้วเปิ้นก็บอกว่าเนี่ยพอใน TikTok คนที่กินน้ำกระท่อมกลายเป็นว่ากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยเพราะฉะนั้นคือยาบางประเภทเนี่ยอย่างกัญชาอย่างเงี้ยถ้าเอาใจในระดับที่เหมาะสมเมื่อนานเตื้อหนึ่งเพื่อเอามาบำบัดความเครียดบำบัดความตึงเครียดของร่างกายอย่างนี้มันดีแต่ว่าถ้ากินตึงวันนี่เป็นยาเสพติดโลกพอดีมีสายเข้ามาเดินสายหนึ่งเดียวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุเจริญพรคุณโยมสัญญาณชัดเจนดีเนาะดีเจ้าโยมเห็นเจ้าหนองยางนะพระอาจารย์พี่น้องลำปางสัญญาณชัดเจนบ่แม่ชัดเจนดีเจ้าโอ้อนุโมทนาบุญโทรเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะแม่เนาะรับใจเป็นพระอาจารย์เนาะไปทั้งตลอดอาจารย์เป็นกำลังใจให้มูที่ได้อบรมด้วยเด้อพระอาจารย์สาธุแม่อนุโมทนาบุญเนาะแม่เนาะเจ้าโมทนาบุญเป็นเปิดขั้นไปอบรมเป็นมีที่ใจใหม่เนาะแม่โมทนาบุญเป็นเป็นกำลังใจถึงผู้อบรมถึงพระอาจารย์เนาะเจ้าสาธุแม่สาธุอนุโมทนาเจริญพรไปสาเจ้าพระอาจารย์สาธุแม่เทียนแก้วหนองยางคนลำปางเฮา โทรเข้ามาให้กำลังใจตึงคนที่มาฝึกอบรมคนที่ให้การอบรมโดยพระอาจารย์โดยทหารโดยตำรวจโดยอสโดยต้องอนุโมทนาพอดีมีสายเข้ามาแถมสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุแม่สีกุลตันธุระสัญญาณชัดเจนบ่ชัดเจนเจ้าเป็นกำลังใจท่านพระอาจารย์และหมู่อบรมนะสาธุได้กำลังใจจัดหนักจัดหลายโยมแม่มีพลังกันจัดหนักแล้วบัดเดียวเนี่ยเนาะดีแม่ดีนะเปิ้นหับปากแล้วว่าเปิ้นจะบ่เอาแหมแล้วอีเนาะแม่เนาะอนุโมทนาบุญสาธุแม่สีกุลตันธุระโทรมาจากลำปางโทรมาให้กำลังใจเวลาเลยประมาณ17 นาทีท่านผู้ฟังได้แหมจัดหลายสายที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122โทรเข้ามาให้กำลังใจกันโทรเข้ามาเช็คสัญญาณว่าชัดบ่ชัดอย่างใดโทรเข้ามากันได้พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสัญญาณหลุดไปท่านผู้ฟังโทรมาใหม่เนอะที่เบอร์0641254122หันอยู่นี่ประมาณ20สายที่บ่ได้รับสายเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่โทรเข้ามาแล้วสายบ่ได้รับสายที่บัดติดโทรเข้ามาใหม่ที่เบอร์
1254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิดจะว่าจะได้พ่องเจริญพรใช่จ้ะอาจารย์ สาธุโยมแม่สัญญาณชัดเจนดีเนาะ กำลังใจมากกันทุกคนเด้อที่มาอบรม เอาสาธุอันแม่ฟองที่แจ้งโฮมเป็นได้พ่องอากาศตอนนี้ ก็เป็นอาเซียนยาวหนูในบาท ตอนไม่เจ้าหนาวเนาะแม่เนาะ เจ้า เออ ก่อนจะอบรมแล้ว อ๋อเปิ้นไปแม่แจ้งโฮมที่ไปใจที่วัดม่อนพุ่นเนาะ เจ้าว่าหมอนเป็นเรือนค้ำนะ อ๋อแจ้งโฮมใจปูดเนาะโอ้ดีกะอยู่กับวัดกับวาลูกอยู่กับตุกับพระกินอิ่มกินเต็มอ่ะนะ เปิ้นว่านะกะข้างหน้าอยู่กับตุกับพระกินอิ่มกินเต็มเนี่ยเอาอนุโมทนาบุญแม่ได้กำลังใจจัดหนักเน้อ เราเกิดไปเลิก คือเลิกแท้ๆเนาะแม่เนาะสา เว ธุ ลาทำมาหาเนาะ แม่นละเอาเวลาไปเนี่ยการหาเงินหาทองดีกว่าเนาะแม่เนาะหาเงินในที่ทำก็ แม่นนะถ้าติดข้อแขกก็เอาเวลานั้นมาหาเงินได้หลายเนาะ เจ้า สาธุเนาะแม่เนาะ เด้อ สาธุแม่ฟองแจ้งห่มลำปางโทรเข้ามาให้กำลังใจกันเรียนเชิญเจริญพรนะท่านผู้ฟังเนอะเวลาเลยหันนักอยู่เนอะที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิดจะว่าจะได้พ่องเจริญพร แต่ว่าเจ้าถ้าอาจารย์เจ้า สาธุคุณโยมแนะนำตัวน้อย โยมแม่อยู่เบียงป่าป้าบ้านท่านตามเจ้าโยมแม่ขโมยเด้อ แม่คำมูลเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้เนาะแม่เนาะ แม่ฟังอยู่ขออันกำลังใจคนมาอบรมเด้อเป็นรายการที่แท้เนาะ อ๋อสาธุเฮาได้ให้กำลังใจเปิ้นให้เปิ้นมีกำลังใจเลิกได้เนาะแม่เนาะ ของเลยแท้เลยเจ้า โอ้สาธุอนุโมทนาบุญกับโยมแม่ที่เจียงไฮ้เนาะแม่เนอะสาธุเจริญพรคุณโยมโทรมาจากเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้โทรเข้ามาให้กำลังใจกันเปิ้นบอกเอาแต่เด้อนี่นะเรียนเชิญเจริญพรนะท่านผู้ฟังเนอะที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122วันนี้เป็นยังบ่ได้ยินเสียงพี่น้องทางเมืองน่านตัวเนอะโทรเข้ามาเนอะพี่น้องเมืองน่านที่เบอร์0641254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพร เจ้า สาธุโยมแม่แนะนำตัวน้อย เป็นน้อยบ้านตะโกงตะมุสงขายเพื่อเมืองลำปางเจ้า จำได้แล้วโยมแม่เสียงมันแป๊กๆไปนะวันนี้นะถ้าจะเป็นวัดก้า เจ้ากำลังจะหายแล้ว เปิ้งอะจำเสียงบ่ได้กูเตือนนี่ตักกันได้นะเดี๋ยวนี้ลืมเนาะลืมเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนเสียง โทรเข้ามาให้กำลังใจเนาะแม่เนาะ ถ้าแม่นุ่มแม่มุ้นจะไปประชุม ถ้าเป็นโคนนมนี่มาอบรมกับเพิ่นเนาะไม่จะเข้าต้องได้ว่าต้นเน็ตแต่เนาะนะ มันแก่ไป ว่าเป็นหยังแม่เฮาก็ส่งกำลังใจมาให้เปิ้นเนาะแม่เนาะ ขอให้เพื่อนเลิกกันแม่เด้อ เอาสาธุแม่อนุโมทนาเจริญพร เจ้า สาธุนะโยมแม่จากบ้านต้งฝายอำเภอเมืองลำปางโทรเข้ามาให้กำลังใจกันนะฮะมีเวลาเหลือนักอยู่เนอที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122เดี๋ยวแฮมสัก7วันเนี่ยใกล้จะจบเอาก็จะมาอู้กันวันหนึ่งว่าเป็นใดพ่องฮะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกันพ่องตึงร่างกายตึงจิตใจเป็นใดดีขึ้นก็นะฮะพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิดจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุโยมป้อแนะนำตัวน้อยจากอำเภออะหยังป้ออำเภอแม่จริมจังหวัดน่านมาแล้วพี่น้องเมืองน่านอนุโมทนาบุญโทรเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องที่เปิ่นมาอบรมนี่เนาะป้อน้อของบดีกินก็จะไปกินของที่เพิ่นให้กินก็กินเตอะอีเนาะ
โอ้อนุโมทนาบุญกับโยมป้อที่แม่จริมสัญญาณชัดเจนนะป้อเนาะ ครับ อนุโมทนาบุญอ่าไปน่านบ่อยอยู่เนอะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะแวะไปแอลนะป้อเนอะ ครับ สาธุโยมป้อจากอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านสาธุเจริญพรนะพี่น้องเมืองน่านมาละสายแรกนะฮะเรียนเชิญเจริญพรตอนนี้เชียงใหม่ลำพูนลำปางแต่น่านมาแล้วนะจังหวัดไหนที่ยังไม่ได้โทรเนอะโทรเข้ามาที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122เรียนเชิญเจริญพรท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านนะพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้ของเจริญพรสาธุโยมแม่แนะนำตัวน้อย แม่นานากลางอำเภอลีจังหวัดลำพูนเนาะแม่เนาะสัญญาณเป็นได้พ่องแม่ชัดเจนดีก่อโอ้สาธุโทรเข้ามาให้กำลังใจเปิ้นเนาะแม่เนาะสาอนุโมทนาบุญกับพี่น้องเมืองลีนเนอะที่โทรเข้ามานะฮะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ลมพายุเข้าทางผู้ฟังจะไปประมาทลาสานะอันอย่างตั้งใดที่มันจะรุดจะปิวต้องไปตอกไปจดให้มันเรียบร้อยเนอะถ้าบางอันนี่ลูกเห็บลงฝนลงลมลงก็จะจะปึ้งกันไปหมดนะฮะเป็นความห่วงใยจากพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยพอเลือบแลพอเวลาเหลืออยู่เนอะประมาณ10 นาทีเรียนเชิญเจริญพรได้ที่เบอร์0641254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องพอดีสายหลุดไปคุณโยมโทรเข้ามาใหม่เนอะตอนนี้มีอยู่ประมาณ21สายที่โทรเข้ามาแล้วบัดติดเรียนเชิญเจริญพรโทรเข้ามาใหม่พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุโยมแม่แนะนำตัวน้อยจำได้แล้วสาธุโยมแม่สัญญาณเป็นใดแม่ชัดเจนดีก่อดับ10 นาทีต้องขออภัย พอดีอันมือของโยมไปโดนใส่ปิดไมค์อย่างมันก็เลยดักปิ้งไปเลยเนาะตอนนี้ชัดเจนเนาะแม่เนาะเอาสาธุโทอ่าอนุโมทนาบุญกับเปิ้ลที่เปิ้ลปรับตัวเก่าพัฒนาตัวเก่าเนาะแม่เนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันเป็นเรื่องยากนะเนาะถ้าเปิ้ลเนี่ยได้กับเป็นใจละมันจะเป็นบุญของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของคนที่อยู่ตัวเนาะแม่เนาะเอาอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะสาธุพี่น้องจากละปูนโทรเข้ามาให้กำลังใจกันเหลือเวลาประมาณ8 นาทีได้หลายสายเนอะที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122ตอนนี้มี21สายที่บ่ได้เปิ้นฮ้องว่าครับเพราะว่าสัญญาณมันหลุดไปโทรเข้ามาบัดติดบ่ได้รับสายเรียนเชิญเจริญพรเนอะที่เบอร์0641254122พอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวรับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ้องเจริญพรเจริญพรเจริญพรเลยโทรเข้ามาดักแซบนะ ต้องขออภัยเนอะขอตัดสายก่อนเนอะโทรเข้ามาใหม่ที่เบอร์0641254122คุณโยมโทรเข้ามาแล้วหลีวิทยุฟังทางโทรศัพท์ทางโทรศัพท์สัญญาณมันจะชัดเจนดีเหลือเวลา7 นาทีท่านผู้เวลาที่หายไป10 นาทีเนอะเรียนเชิญเจริญพรที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122นะฮะวันนี้รายการธรรมพิวัตรเป็นรายการพิเศษที่เอาผู้ที่ติดยาเสพติดซึ่งเข้ามารับการอบรมที่นี่15 วันโดยการดูแลอย่างเป็นระบบเอามาออกอากาศให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ้องเจริญพรเจริญพรสาธุโยมแม่รีวิทยุน้อยหนึ่งเนอะพอดีเสียงวิทยุโยมแม่ดังไปให้โยมแม่ฟังทางโทรศัพท์เนาะนะฮะเจริญพรเอาบ้านแป้นละปูนเนาะสัญญาณชัดเจนเนาะแม่เนาะโทรเข้ามา
อ๋อ10 นาทีบ่ได้ยินเนาะต้องขออภัยกับโยมแม่เนอะนะโอ้ประมาณ10 นาทีมันหายไปเลยเนาะแม่เนาะนะเอาตอนนี้ได้ยินชัดเจนเนาะแม่เนาะเอาอนุโมทนาบุญยับโยมแม่ที่โทรเข้ามาให้กำลังใจเนอะ ต้องตื่นมาฟังทุกวันอังคารเนาะอันนั้นเป็นอันอย่างก็เป็นมิตรคู่เรือนเป็นเพื่อนคู่ใจไปแล้วเนาะแม่เนาะเออโอ้สาธุโยมแม่จากละปูนบ้านแป้นเนอะโทรเข้ามาให้กำลังใจกันบอกว่าถ้าบ่ได้ฟังนี่นอนบ่หลับนะกินข้าวบ่ลำ ทุกวันอังคารนี้ต้องตื่นนะตี 5 ถึง 7 โมงไม่เจ้านะเวลาเหลืออยู่นะท่านผู้ฟังเนอะไอ้ที่บ่ได้โทรเข้ามาที่โทรเข้ามาแล้วบัดได้ทับสายโทรเข้ามาแล้วบัดติดโทรเข้ามาใหม่ที่เบอร์064 125 4122เบอร์064 125 4122อันรายการธรรมาภิวัตน์เนี่ยเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคมซึ่งวิธีการออกรายการเนี่ยเป็นธรรมะที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นหวังว่าธรรมะกินได้นะพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดี๋ยวฮับสายนี้ก่อนเปิ้นจะว่าจะได้พ่องเจริญพรเจริญพรสาธุโยมแม่แนะนำตัวน้อยเจ้าสาธุเจ้าแม่ทุกแม่สุขอยู่ตังใดโยมแม่อยู่ตังใดคือแม่ทุกอยู่บ้านแค่นนจันทร์เจ้าตำบลบัวเพิ่มเมืองจังหวัดลำปางเขาเจ้าโอ้พี่น้องลำปางเองสัญญาณเป็นได้พ่อแม่ตอนนี้ชัดเจนเนาะเจ้าเจ้าโทรเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะแม่เนาะสัญญาเจ้าอ่าถ้าหันถูกหลังแม่ก็ได้จะบอกให้เขาไปเจ้าเอาดีแม่ดีนะมันจะได้ช่วยกันป้องกันแก้ไขอย่างน้อยอ่ะมันก็ได้รับการฝึกมันก็จะดีกว่าเก่าสักน้อยหนึ่งก้าบางคนนะเนาะเจ้าเอาอนุโมทประโยชน์จากนักไอ้เราของเขาที่ทำอย่าไปเรียนร่ำเรียนเนี่ยนะเจ้าแม่นละแต่ว่าถ้าติดนักติดหลายก็ต้องไปบำบัดที่โรงยามันจะมีแหมอย่างหนึ่งเดี๋ยวคงจะมีมาตรการต่อไปอ่ะให้คนที่ติดนักไปบำบัดคนที่อย่างเนี่ยนะแต่อย่างน้อยดีกว่าบัญญัติอย่างนะแม่เนาะเอาสาธุอนุโมทนาบุญเนอะโยมแม่เนอะสาธุนะได้โทรเข้ามาเฮ้ได้กำลังใจจัดนัก สาธุโยมแม่สาธุเอาชื่นใจนะมีกำลังใจจัดนักเนอะ สาธุเจริญพรนะเวลาเหลือประมาณ4 นาทีได้ที่เบอร์0641254122เบอร์0641254122เรียนเชิญเจริญพรได้โทรเข้ามาร่วมร่วมเอ่ยกันโทรเข้ามาร่วมแสดงกับความเห็นกันปกติของรายการธรรมาภิวัตน์เนี่ยจะมีคนโทรมานักมากนะฮะหลายผู้หลายคนเลยทีเดียวตอนนี้เวลาเหลือน้อยนึงโทรเข้ามาได้เนอะพอดีมีสายเข้ามาสายหนึ่งเดียวครับสายนี้ก่อนเปิ้ลจะว่าจะได้พ่องเจริญพรสาธุโยมแม่แนะนำตัวน้อยบ้านกาดโป่งเนาะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนาะแม่เนาะตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางโทรเข้ามาให้กำลังใจเนาะแม่เนาะชื่นใจแม่จำเสียงได้อยู่นะ สาธุสาธุโยมแม่เจริญพรนะสาธุนะท่านผู้ฟังเหลือเวลา2 นาทีเรียนเชิญเจริญพรที่เบอร์0641254122ก่อนที่จะเอารายการนี้จากลาท่านผู้ฟังทั้งหลายไปเพราะว่าพอจะ7 โมงแล้วเหลือ2 นาทีได้สักสายนึงเนอะโทรเข้ามาร่วมเอ่ยกันโทรเข้ามาร่วมแสดงกับความเห็นกันในรายการธรรมาภิวัตน์อันเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคมซึ่งวันนี้ผิดพลาดนิด10 นาทีพอดีมือเปิ้นไปโดนเข้าใส่เสียงมันก็เลยหายไปเลยนะต้องขออภัยกับท่านผู้ฟังนะฮะท่านผู้ฟังอย่าไปลืมเนอะมาร่วมทำบุญจัดซื้อที่ดินถวายไว้ในพระพุทธศาสนาสามารถร่วมทำบุญได้โดยการที่มาด้วยตัวเองหรือว่าสามารถทำบุญผ่านทางบัญชีธนาคารที่บอกไปพอดีมีสายเข้ามาแถมสายหนึ่งขอสายนี้เป็นสายสุดท้ายนะฮะเจริญพรเจริญพร
เจริญพรเจริญพรต้องขออภัยกับสายนี้พอดีโทรเข้ามาแล้วบัดได้ขอตัดสายไปนะฮะเรียนเจริญพรแถมไม่นะท่านผู้ฟังเนอะที่เบอร์064 125 4122เบอร์064 125 4122นั้นท่านผู้ฟังท่านใดจะทำบุญจัดซื้อที่ดินถวายไว้ในพระพุทธศาสนาสามารถร่วมทำบุญกันได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาประตูชัยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรหมายเลขบัญชี5360755 318 5360755 318เอาละท่านผู้ฟังเหลือบแลพอเวลาของรายการธรรมาภิวัตรวันนี้ได้หมดลงแล้วเดี๋ยวเรามาปะกันแทนไม่ในวันอังคารหน้า4-5 ถึง 7 โมงแล้วก็วันเสาร์8 โมงถึง 9 โมงในคลื่นเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครูบาสังฆะที่เคารพอย่างสูงทุกรูปที่ดูแลการออกอากาศการส่งกระจายเสียงอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังทุกคนทุกท่านที่โทรเข้ามาทุกคนทุกท่านที่โทรเข้ามาแล้วสายบ่ได้รับสายโทรเข้ามาแล้วบัดทิศวันอังคารหน้าโทรเข้ามาใหม่วันนี้สัพพะพุทธานุภาเวนะด้วยเดชเดชะอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพะธรรมานุภาเวนะด้วยเดชเดชะอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพะสังฆานุภาเวนะด้วยเดชเดชะอนุภาพของพระสังฆเจ้าศรัทธาสุทธีพระวันตุเตขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่บรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านตลอดการเป็นนิจเทินเจริญพร
โบราณสถานตามหลักวิชาการพร้อมพัฒนาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศสู่ความเป็นสากลมีความทันสมัยเทียบเท่านานาชาติโดยช่วงปลายปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการสัมมนางานด้านจดหมายเหตุระดับภูมิภาค 4 ประเทศแสดงศักยภาพของงานบริการการจดหมายเหตุตลอดจนเน้นงานบริการให้เป็นระบบออนไลน์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่อยู่ในยุคดิจิทัลส่วนสำนักช่าง10 หมู่เน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านช่างศิลปกรรมไทยผลิตของที่ระลึกเปิดตลาดออนไลน์และออฟไลน์จำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเพื่อเป็นการผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์และกระตุ้นเศรษฐกิจมาริชัยโยรายงานกระทรวงการต่างประเทศแนะนำผู้เดินทางไปต่างประเทศช่วงวันหยุดสงกรานต์เตรียมพร้อมเอกสารศึกษาข้อกฎหมายประเทศปลายทางและดาวน์โหลดแอปไทยคอนซูล่าเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อมีเหตุด่วนนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากสำหรับผู้ที่วางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศขอให้ศึกษาและปฏิบัติตามแนวทางที่กระทรวงการต่างประเทศมีข้อเสนอแนะโดยให้ตรวจสอบเงื่อนไขการเข้าประเทศศึกษาข้อมูลและข้อกฎหมายของประเทศปลายทางรวมทั้งเตรียมเอกสารต่างๆและหนังสือเดินทางของตนเองให้พร้อมและแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าซึ่งมีข้อมูลด้านกงสุลและรายละเอียดหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสถานเอกอัครราชทูตไทยสถานกงสุลไทยในประเทศต่างๆอย่างครบถ้วนและสามารถขอรับความช่วยเหลือหากเกิดเหตุด่วนในต่างประเทศได้ผ่านการกดเมนู SOS ในแอปพลิเคชันกระทรวงแรงงานร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการประสบความสำเร็จในการเชื่อมโยงข้อมูลส่งเสริมนักเรียนนักศึกษามีงานทำสอดรับความต้องการของตลาดแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าจากการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการเพื่อส่งเสริมการศึกษาและการมีงานทำให้แก่นักเรียนนักศึกษาและแรงงานทุกระดับตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบ Big Data ที่มีข้อมูลนักเรียนนักศึกษาตำแหน่งงานว่างความต้องการแรงงานของสถานประกอบการรวมทั้งการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานและใช้ฐานข้อมูลดังกล่าวเพื่อให้บริการจัดหางานผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำเพิ่มช่องทางให้นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการทำงานพาร์ทไทม์ได้ลงทะเบียนเพื่อจับคู่ตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของตนเองเป็นนโยบายรัฐบาลในการที่ต้องการให้มีการเชื่อม Big Data กันระหว่างผู้ประกอบการกับนักศึกษาที่จบใหม่จบแล้วให้มีรายได้ที่สูงขึ้นและเป็นอาชีพที่มีความต้องการพูดง่ายคือกระทรวงแรงงานเป็นมีหน่วยงานเศรษฐกิจแรงงานในการประเมินในการวิเคราะห์แล้วเอาข้อมูลมาเชื่อมเข้าแพลตฟอร์มแล้วก็มาเชื่อมกับทางกระทรวงศึกษาธิการด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาหลักสูตรบุคลากรและครูผู้สอนที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่และขยายผลไปยังสถานประกอบการโดยที่ผ่านมานักศึกษาอาชีวะจบใหม่แล้วมีงานทำเป็นจำนวนมากปัจจุบันได้นำร่องไปในพื้นที่4 จังหวัดได้แก่ปทุมธานีนนทบุรีพระนครศรีอยุธยาและกรุงเทพมหานครสามารถเชื่อมโยงข้อมูลนักเรียนนักศึกษาแล้ว 658,455 คนสุนทระทองนพรายงานวันนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมที่หมู่5โรงเรียนนาคำราชรังสรรค์ตำบลนาคำอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครราชสีมาที่หมู่10วัดถ้ำปิ่นแก้วตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดพังงาที่เรือนจำอำเภอตะกัวป่าตำบลตะกัวป่าอำเภอตะกัวป่าส่วนหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้วยโอกาสพอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่หมู่11โรงเรียนแม่แอบวิทยาคมตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้ากระทรวงศึกษาธิการจัดทำความร่วมมือเพื่อส่งต่อนักเรียนชั้นประถมศึกษาจากโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนใต้สู่ระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาในโครงการอาชีวะฝีมือชนพัฒนากำลังคนชายแดนใต้ให้นักเรียนจากครอบครัวผู้มีรายได้น้อยนักเรียนที่ไม่มีผู้อุปการะและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบได้รับโอกาสทางการศึกษาในรูปแบบโรงเรียนประจำเรียนฟรีพร้อมที่พักและอาหาร
ไม่มีค่าใช้จ่ายโดยปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้ารวมแล้ว64แห่งนักเรียน 9,360 คนปีการศึกษาหน้าคาดว่าจะเพิ่มเป็น 12,000 คนวิทยาลัยอาชีวศึกษา4แห่งกำลังจะเพิ่มเป็น15แห่งครอบคลุมพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและ4อำเภอในจังหวัดสงขลาค่ะสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระปฐมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่4 พฤษภาคมพุทธศักราช 2562 ข้าราชการต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนแสนประโยชน์ของชาติและปวงประชาอีกหนึ่งหัวข้อเรื่องจริยธรรมที่ข้าราชการพลเรือนทุกคนพึงควรปฏิบัติทำความดีเพื่อชาติไทยขณะนี้เวลา 7:16 นาทีต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศกระทรวงกลาโหมเยอรมนีออกแถลงการที่ระบุว่ารถถังประจันบานเลปเพิร์ท2ของเยอรมนีจำนวน18คันพร้อมด้วยรถรบทหารราบมาเดอร์จำนวน40คันและรถถังกู้ซ่อมอีก2คันจะส่งถึงยูเครนแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อช่วยสนับสนุนกองกำลังยูเครนในการต้านทานการลุกรานของกองทัพรัสเซียนายบอริสพิสโตริอุสรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีระบุว่ารถถังของเยอรมนีได้จัดส่งถึงยูเครนได้ทันเวลาและเป็นไปตามที่สัญญาไว้พร้อมมั่นใจว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้จะช่วยสร้างความแตกต่างในสนามรบให้กับกองกำลังยูเครนทั้งนี้พันธมิตรชาติตะวันตกให้คำมั่นที่จะส่งรถถังประจันบานให้ยูเครนมากกว่า300คันซึ่งรวมถึงรถถังเลปเพิร์ท2ของเยอรมนีรถถัง Challenger 2ของอังกฤษรถถัง M1 Abrams ของสหรัฐและรถถังเลอแคลของฝรั่งเศสขณะที่รัฐบาลรัสเซียระบุว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการยั่วยุที่เป็นอันตรายประธานาธิบดีอิชฮาก เฮอร์โซกของอิสราเอลเรียกร้องให้รัฐบาลอิสราเอลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยุติแผนการผลักดันร่างกฎหมายปฏิรูประบบยุติธรรมโดยทันทีเพื่อความเป็นเอกภาพของชาวอิสราเอลหลังประชาชนหลายหมื่นคนออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านร่างกฎหมายดังกล่าวขณะที่ผู้นำสหภาพแรงงานอิสราเอลเรียกร้องให้มีการนัดหยุดงานทั่วประเทศเพื่อต่อต้านร่างกฎหมายปฏิรูประบบยุติธรรมเช่นเดียวกับสมาคมการแพทย์ของอิสราเอลที่ประกาศนัดหยุดงานประท้วงทั้งระบบสาธารณสุขซึ่งจะส่งผลกระทบกับโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งทั้งนี้การประท้วงต่อต้านร่างกฎหมายปฏิรูประบบยุติธรรมขยายวงกว้างและทวีความตึงเครียดยิ่งขึ้นหลังนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูปลดรัฐมนตรีกลาโหมออกจากตำแหน่งเนื่องจากออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลยุติแผนการผลักดันร่างกฎหมายดังกล่าวสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพบหารือกับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียที่วิมานสันติภาพในกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาเมื่อวานนี้ในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเปิดเผยภายหลังการหารือโดยระบุว่ากัมพูชาและมาเลเซียได้ให้คำมั่นที่จะยกระดับความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีและความร่วมมือกันในหลากหลายด้านซึ่งรวมถึงด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวด้านพลังงานการเชื่อมต่อและการติดต่อสื่อสารระหว่างประชาชนสู่ประชาชนด้านนายกรัฐมนตรีอันวาแสดงความขอบคุณรัฐบาลกัมพูชาที่ช่วยเหลือชาวมาเลเซีย287คนที่ถูกหลอกมาทำงานในกัมพูชาพร้อมให้คำมั่นว่าผู้ประกอบการของมาเลเซียจะสั่งซื้อข้าวสารและเม็ดมะม่วงหิมพานต์จากกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะ
กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมว่ายน้ำเปิดสระที่สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ชิง7เหรียญทองนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครคว้าไป5เหรียญทองจากฟรีสไตล์200เมตรชายวสุพันธ์รักษาสถิติ1นาที 55.02 วินาทีต่อด้วยกันเชียง100เมตรชายเกริกชัยรัตนสด 59.83 วินาทีกบ100เมตรหญิงภูริชยาจัญญมิตรีทีมชาติทำสถิติใหม่1นาที 12.08 วินาทีพาฟรีสไตล์4คูณ100เมตรหญิงกรุงเทพได้เหรียญทองด้วยสถิติ3นาที 59.67 วินาทีและพาฟรีสไตล์4คูณ100เมตรชายสถิติ3นาที 32.73 วินาทีโดยในวันนี้ว่ายน้ำมีชิงชัยอีก7เหรียญทองเทควันโดวันสุดท้ายยังคงได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและแฟนกีฬาจำนวนมากภายในอาคารอเนกประสงค์และสัมมนาบึงบรเพชรรุ่น59กิโลกรัมหญิงสัสิประภัทรสุขอนันต์โชติของกรุงเทพคว้าแชมป์ชนะพิชยาเนนแปรยาวจากขอนแก่น2-0ยกรวมแล้วนักกีฬาเทควันโดจากกรุงเทพมหานครได้มากสุด10เหรียญทองชักกระเยอะแข่งที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครสวรรค์ประเภททีมชาย4คนฉะเชิงเทราเวลาแชมป์เก่าคว้าเหรียญทองอีกสมัยด้วยการชนะอุบลราชธานี2-0เซตส่วนทีมหญิง4คนสาวชลบุรีล้มแชมป์เก่านครปฐมแซงชนะ2-1เซตขณะที่กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติและการกีฬาแห่งประเทศไทยวางแนวทางพัฒนากีฬาระดับเยาวชนด้วยการอนุมัติงบประมาณ20ล้านบาทให้นักกีฬาเข้าพักในโรงแรมในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งต่อไปที่จังหวัดราชบุรีในปีหน้าสรุปเหรียญนครสวรรค์เกมล่าสุดกรุงเทพมหานครได้แล้ว33เหรียญทองตามด้วยชลบุรี26เหรียญทองมาต่อกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร2024กลุ่ม B นัดที่2ฝรั่งเศสบุกชนะไอร์แลนด์1-0เนเธอร์แลนด์ชนะอิปรันตา3-0กลุ่ม E โปแลนด์ชนะแอนเบอร์เดีย1-0มอนโดวาเสมอสาธารณรัฐเช็ก0-0กลุ่ม F สวีเดนชนะอาเซอร์ไบจาน5-0ออสเตรียชนะเอสโตเนีย2-1กลุ่ม G ฮังการีชนะบัลแกเรีย3-0นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวอลเลย์บอลชายหาดไทยอาจได้ไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศสหากยังทำอันดับได้ดีต่อไปส่วนวอลเลย์บอลในร่มหญิงโอกาสน้อยเพราะกฎที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติตั้งไว้ไม่เอื้ออำนวยใช้อันดับโลกตัดสินทีมจากแต่ละทวีปซึ่งอันดับโลกของทีมสาวไทยห่างจากทีมจีนกับญี่ปุ่นเว้นแต่ทั้งสองชาติจะคว้าโควต้าตั้งแต่รอบคัดเลือกช่วงเดือนกันยายนนี้พงษ์เกษมสมศุขรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะประกาศพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่8บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้วส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 28-29 มีนาคม 2566 โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 33-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 35-40องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง110ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงอุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนอง110ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ1เมตร
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:27 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร1เซนติเมตรและเวลา 23:27 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง91เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 3:28 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง38เซนติเมตรและเวลา 17:30 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง73เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:37 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:29 นาทีขณะเดียวกันเมื่อวานนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน5หน่วยปฏิบัติการทำให้มีฝนตกบริเวณพื้นที่การเกษตรบางส่วนของอำเภอเมืองสกลนครอำเภอกุสุมานอำเภอโพนนาแก้วอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครอำเภอนาว่าอำเภอโพนสวรรค์อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมอำเภอคลองหาดอำเภอวัฒนานครอำเภอวังน้ำเย็นอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วและช่วยยับยั้งและบรรเทาความรุนแรงของพายุลูกเห็บอำเภอภูพานอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครส่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากลำพูนลำปางเชียงรายมีปฏิบัติการลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองซึ่งสามารถช่วยบรรเทาปัญหาได้ในระดับหนึ่ง1 นาทีกับกปท.สภาพอากาศร้อนแดดแรงทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ขับขี่นั้นลดลงซึ่งก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ขับรถยนต์ควรใช้ที่บังแดดสวมแว่นกันแดดและปิดกระจกรถยนต์หากขี่รถจักรยานยนต์ควรสวมหมวกนิรภัยเต็มใบที่มีพลาสติกปิดด้านหน้าและสวมแว่นกันแดดเพื่อช่วยกรองแสงซึ่งจะช่วยให้มองเห็นเส้นทางชัดเจนและป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาในช่วงที่แสงแดดสะท้อนกับพื้นถนนผู้ขับรถอาจเห็นภาพพื้นถนนในระยะไกลเป็นภาพดวงตาเช่นมีแอ่งน้ำหรือน้ำเจิ่งนองจึงควรจะใส่แว่นกันแดดหรือแว่นกรองแสงเพื่อช่วยกรองความสว่างและแก้ปัญหาการมองเห็นภาพดวงตาได้ด้วยและเมื่อขับรถท่ามกลางแสงแดดที่ส่องตาอาจทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าและง่วงนอนได้ง่ายกว่าปกติหากรู้สึกง่วงและอ่อนล้าเกินไปอย่าขับรถต่อควรจะหาที่หยุดรถในที่ปลอดภัยและพักสายตาสักครู่แล้วจึงขับต่อค่ะกรมการขนส่งทางบกจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเชิญชวนเจ้าของรถใช้บริการตรวจสภาพความพร้อมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรีณศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้จนถึง15 เมษายน 2566ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่ารุกขมรดกคำว่ารุกขมรดกประกอบด้วยคำว่ารุกขะกับมรดกคำว่ารุกขะมาจากคำว่ารุกขะในภาษาบาลีคำว่ารุกขะเขียนรอเรือสระอุกอไก่ขอไข่แปลว่าต้นไม้มักใช้ประกอบคำอื่นเช่นรุกขชาติแปลว่าต้นไม้รุกขเทวดาหมายถึงเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ส่วนคำว่ามรดกมาจากคำว่ามริตกะในภาษาสันสกฤตแปลว่าคนตายศพในภาษาไทยคำว่ามรดกมีความหมายว่าสิ่งของผู้ที่ตายไปแล้วสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหรือสืบทอดมาแต่บรรพกาลเมื่อรวมคำว่ารุกขะกับมรดกเป็นคำว่ารุกขมรดกหมายถึงต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งมีอายุยืนนานและมีความสำคัญต่อชุมชนตามที่กระทรวงวัฒนธรรมประกาศผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอเรื่องก๊าซธรรมชาติ
ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงที่อยู่ในสถานะก๊าซประกอบด้วยก๊าซมีเทนเป็นองค์ประกอบหลักเป็นเชื้อเพลิงทดแทนที่ได้รับความสนใจและมีการผลักดันที่จะนำมาใช้แทนน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลมากที่สุดอย่างหนึ่งเนื่องจากมีปริมาณสำรองมากพอสมควรมีแหล่งก๊าซกระจายอยู่ไปทุกภูมิภาคทั่วโลกและเชื่อว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์มีมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วปัจจุบันยานยนต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในประเทศต่างๆทั่วโลกมีเป็นจำนวนมากท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th งานใดๆก็ต้องมีอุปสรรคงานใดๆก็ต้องมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแก้ปัญหาและเข้าหางานเพื่อให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามสถานการณ์โดยแก้ไขให้ตรงเป้าตรงจุดและมีความเข้มแข็งอดทนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นศิลสงเนียมบรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมอ่านเราอยากเห็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆพื้นที่ดินน้ำท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางวิทยุธรรมะเพื่อพระพุทธศาสนาและชุมชนเครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอนท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะประทีปสองทางดำเนินรายการโดยหลวงพ่อพระโคสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางศาสนายิ่งใหญ่ของชนชาวไทยพระพุทธบาทจำลองของพระสัมมาองค์พระศาสดาพุทธบูชากราบไหว้องค์พระเจ้าฝังอุดมศิลป์ผู้สร้างสรรค์มานานไกลนามอุดมก้องไปสมในฉายาก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้านายบุญธรรมสาขาหลวงเมืองเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคี
ดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีน้ำไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษาเจริญสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันพุธโทษเป็นวันอังคารที่28เดือนมีนาคมพุทธศักราช2566ซึ่งตรงกับเดือน7เหนือเดือน5ไตรขึ้น8ค่ำจะจบนะขึ้น8ค่ำขึ้น7ค่ำโทษขึ้น7ค่ำวันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระวันศีลเดือน7เหนือขึ้น8ค่ำวันนี้เป็นวันแต่งบรรดาแต่วันนี้อากาศท้องถิ่นเราก็ยังจะมีฟ้ามีลมมีฝนจัดจมต้องระมัดระวังเรื่องฟ้าฝนลมแรงจะพัดจะผ่านบ้านเราตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้กล่าวเตือนบอกคือเราและท่านทั้งหลายจะไปอยู่ใต้ต้นเกาไม้ใหญ่จะไปอยู่กลางแจ้งจะไปใช้โทรศัพท์มือถือเตื้อเวลาที่ฟ้าฝนอย่างฟ้าแม่แปลมเนี่ยมันเป็นสื่อโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมันเป็นสื่อเดียวพอดีฟ้าผ่าหูแตกคนตายมาตามสายฟ้าต้องระมัดระวังก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงก่อนจะสิ้นเดือนหลายวัดก็มีจัดการบวชปอยสั่งลองนี่ก็คือการพี่น้องไตใหญ่พี่น้องคนไตเอาลูกเอาหลานมาเป็นสั่งลองเป็นลูกแก้วแห่กัน3 วัน 3 คืนเจิญพี่เจิญน้องเจิญวงศาคณาญาติว่าโอ้มีโอกาสได้บวชลูกบวชหลานก็มากันนักญาติโยมนะแต่ว่าก็ไปวัดนางพญาบ้านเด่นตำบลแม่คาก็มีประมาณ29 รูปคนนะ29 รูปคนก็ตั้งจงตกจองออกเลยก็จะบวชกันวันที่30วันที่1บ้านลานในบ้านหัวฝายก็จะมีกันพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเขาเจ้าไตของเขาก็ได้เอาลูกเอาหลานมาบวชการบวชก็เป็นการดีเป็นการที่ลูกหลานจะได้เข้ามาจำศีลไหว้พระสวดมนต์อยู่ในจองในวัดหลวงพ่อก็คือนโยบายว่าอย่างน้อยก็ต้องบวชสัก7 วัน
7 วันไม่ใช่บวชวันนี้ศึกมันพูกไม่ใช่บวชคือมันได้มักได้ผลได้ประโยชน์สัก7 วันแล้วก็พระที่เลี้ยงก็จะนำพาไหว้พระสวดมนต์พาเด็กเยาวชนไปรับบิณฑบาตก็ดึงพ่อดึงแม่เข้าวัดวาอารามดังที่เราได้เคยประพฤติปฏิบัติกันมาและการบวชแนมอย่างหนึ่งก็คือการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวาคณะครูโรงเรียนวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวาก็มีจัดการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเป็นประจำปีการบวชนี้อย่างน้อยต้องจบป .6 อย่าจบป .6 ภาคบังคับของโรงเรียนต่างๆแต่เข้ามาบวชแล้วก็บวชจะได้เรียนต่อม .1 ม .2 ม .3 เรียนนักธรรมไปโดยนักธรรมตรีนักธรรมโทและนักธรรมเอกวันนี้ก็มีเณรที่จบการเรียนม .3 ศึกษาลาเพศไป6 ตนญาติโยมนะ6 ตนบอกว่าจะไปหาประสบการณ์เรียนข้างนอกเรียนข้างนอกเรียนวิชาชีพพ่องเรียนสามัญพ่องก็เปิดโอกาสคือไปอยู่กับพ่อกับแม่ไปเผชิญกับโลกภายนอกเขาจะหูรสเผ็ดเค็มเป็นจะได้นี่ก็สิกไปมาเจ้านี่6 ตนญาติโยมเน้นกำลังจะเครื่องละจะเครื่องก็คือวัยรุ่นแล้วก็คือออกคิดว่าศึกษาลาเพศไปจะไปคบเพื่อนคบฝูงมีรถเครื่องของพ่อของแม่เอามาขี่แล้วจะไปเป็นเนี่ยแบ่งมือเป็นเนี่ยขี่ขึ้นล่องแล้วหมู่เจ้าเพื่อนเจ้าฝูงก็ไปจวนกินเหล้ากินยาเรียบร้อยญาติโยมนะเรียบร้อยแล้วคบเพื่อนคบฝูงกินเหล้าเมายาบอกว่าบ่ต้องปิ๊กมาหาหลวงพ่อเด้ออีเนาะแล้วกินเหล้าเมายาไปเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องระมัดระวังต่อฝ่าผู้พ่อผู้แม่ผู้ปกครองไปมันอยู่ในวัยกำลังคึกขนองญาติโยมเด็กๆลูกหลานเยาวชนช่วยกันสอดส่องดูแลสร้างให้เขาเป็นมนุษย์นะซึ่งวันนี้เขายังเป็นคนอยู่คนนี่แปลว่ายุ่งแปลว่าวุ่นคนเนี่ยแปลว่ายุ่งแปลว่าวุ่นยุ่งอย่างยุ่งตายุ่งหูยุ่งจมูกยุ่งลิ้นยุ่งกายยุ่งใจคนนี่สอนยากญาติโยมสอนยากสอนบ่ค่อยฟังกับเขาจะยกจากคนนี้เป็นมนุษย์ก็คือเขามีศีลมีธรรมมีจิตใจสูงมนุษย์แปลว่าเป็นผู้มีจิตใจอันประเสริฐมนุษย์เนี่ยเป็นผู้มีจิตใจอันประเสริฐล้ำเลิศมีศีล 5อย่างน้อยเนี่ยมีศีล 5อย่างน้อยมีกุศลกรรมบท10อย่างสูงกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ในทางสุจริตจะได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครอบครัวใดชุมชนใดที่มีมนุษย์นักๆนะก็ครอบครัวนั้นชุมชนนั้นก็เป็นคนที่มีความสุขญาติโยมพ่อแม่อยู่กับลูกกับเต้าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นลูกบ่ไปกินเหล้าเมายาบ่ไปสำมะเลเทเมาบ่ไปคบเพื่อนคบฝูงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นตะกี้ก็ถามว่าพ่อแม่บ่ใครฮึดถากว่าบ่ใครฮึดถากบ่ใครฮึดซึกพ่อแม่ว่าตัว3-4 คนอยากจะให้เขาอยู่อย่างมันรู้ซึกนิดๆว่ารู้ซึกมันไปหารล้อมันไปหารเปิ้นขี่รถเครื่องไปหารเปิ้นเตะฟุตบอลไปหารอีนางที่อายุรุ่นราวเขาเดียวกันเนี่ยอันนี้มันเป็นภาพลวงตาอยากจะศึกษาลาเพศไปแต่
ก็ดีละญาติโยมเขามาบวชมาเรียนได้3 ภาษา 4 ภาษาได้จบม.3 ไปแล้วได้นักธรรมพ้องจบม.3 ไปพ้องได้ฝึกได้ฝนได้อบได้รมจากหลวงพ่อก็อบรมสั่งสอนว่ากล่าวติเตือนอ้อมพ่ออ้อมปล่อยฝึกคือเขาเนี่ยการเนี่ยงานคือเขาเนี่ยการเนี่ยงานก็มีอาชีพติดตัวก็คือการได้ผ่านเปิ้นทำการทำงานก่อสร้างห้างโบกอย่างต่างๆนี่เป็นเรื่องของธรรมดาแต่จะซื้อขาลาเพศไปก็เป็นเรื่องของธรรมดาไปอดรนทนอยู่ได้ก็อยู่ต่อไปเพื่อมันเดือดร้อนครอบครัวพ่อแม่พี่น้องซึกไปนี่มันหมิ่นเมย์ญาติโยมมันหมิ่นเมย์ต่อสภาพสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันที่ฝากไปเป็นหลักคิดที่ญาติโยมที่มีลูกมีหลานมีลูกน้องป้องปายเวลาทำการทำงานก็ช่วยกันเตือนสติช่วยกันบอกกันกล่าววันนี้ได้มาพบกันญาติโยมก็จะเอาสาระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายสกาตวรรคเล่มที่15หน้า99หน้า79เป็นภาษาบาลีว่าสัทธาพันธติปาไถยังสิริโภคานรามาสโยแปลว่าศรัทธาย่อมรวบรวมเสบียงหรือกุศลไว้สิริคือความอิสริยะเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลายนี่เราก็จะมาอธิบายคือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเพิ่นว่าศรัทธาเนี่ยย่อมรวบรวมเสบียงศรัทธาแปลว่าหยังแปลว่าความเชื่อความเลื่อมใสย่อมรวบรวมเสบียงคือกุศลนะกุศลคือคุณงามความดีที่เราได้สร้างได้สมได้กระทำมาได้คือการรักษาศีลปั้มเพ็งเจริญภาวนาต้องมีศรัทธานี่เป็นความเชื่อความเลื่อมใสอย่างญาติโยมเขามีศรัทธาวัดไหนเขาเป็นศรัทธาวัดไหนก็ไปทำบุญสุนทานสร้างกุศลวัดนั้นหรือเขาไปศรัทธาหลวงพ่อหลวงลุงผู้เจ้าที่ไหนก็ไปทำบุญทำกุศลคือเปิ้นเพราะมันมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยเป็นเสบียงล่ะเป็นเสบียงเป็นข้าวห่อที่จะได้นำติดตนตัวเฮาได้สร้างสมเป็นปุญญบารมีไปสู่สัมปริยภพจากศรัทธาแล้วเพิ่นก็บอกว่าสิริโภคานะมาชโยสิริคืออิสริยะเป็นที่มานอนแห่งโภคะทั้งหลายสิริเนี่ยสิริคือความสง่างามราศีเป็นที่ตั้งมาแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลายสิริมันมี2อย่างสิริกายกับสิริใจสิริใจก็คือใจดีญาติโยมใจดีไหว้พระสวดมนต์สร้างแต่กุศลคือคุณงามความดีสิริกายมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่สิริตั้งใจแต่สิริตั้งกายเนี่ยก็ต้องรักษากายให้สะอาดญาติโยมนะเพราะว่าตอนเจ้าสิริเฮาอยู่ที่หน้าล้างหน้าล้างตาแปรงฟันขัดสีจะวีวันจะฮื้อปากมันเหม็นจะไปฮื้อฟันมันแดงสังหางบะเช็ดบะถูบะทำความสะอาดฮื้อล้างหน้าล้างตาละสิริอยู่ที่หน้าเราจะทำอย่างหน้าเฮาสดชื่นละต่อไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานใส่บาตรญาติปกนี่สิริอยู่ตั้งหน้าแหละก่อนเจ้าคือล้างหน้าก่อนตอนกลางวันสิริเฮาอยู่ที่ไหนสิริที่เป็นมงคลเพิ่นว่า
คือเอาแป้งเอาอย่างมาประพรมที่หน้าอกเอาน้ำเย็นๆมาลูบที่หน้าอกแล้วก็อาบน้ำอาบผ้าคือกายเย็นที่หน้าอกสิริเฮาอยู่ที่หน้าอกคือใจมันแช่มชื่นเบิกบานสิริอยู่ที่หน้าอกนี่ตอนกลางวันนะตอนเมื่อคืนสิริเฮาอยู่ที่ไหนสิริเฮาอยู่ที่ตีนที่เท้าตีนเท้าต้องล้างตีนล้างเท้าเช็ดตีนแล้วก็เข้านอนหรือมาอันก็ใส่รองเท้าเข้านอนเพื่อเพื่อสิ่งยังมาปดเปื้อนที่ลุกที่รับที่นอนไปอย่างอันนี่มันสิริบ่มีอย่างเช่นว่าคนไปกินเหล้าเมายาตีนมนโคกโลกตีนเป็นเปอะเป็นต้มพออย่างยางรถแท็กเตอร์เนี่ยญาติโยมแต่แล้วก็โซนเข้าที่นอนว่าหูขาดสติขาดสิริพอที่นอนก็พวกที่นอนเป็นฝุ่นมุ้งญาติโยมนะตื่นขึ้นมาว่าล้างหน้าว่าล้างตาเข้านอนก็ว่าล้างเท้าล้างตีนเนี่ยสิริมันก็จึงบ่มีสิริเป็นนำมาแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลายเพิ่นว่าเฮาอย่างซึ่งมีสิริที่บ้านที่จองมาตื่นขึ้นมาไปพระสวดมนต์หาดอกไม้งามๆมาใส่แจกันดอกไม้ที่หน้าหิ้งพระมาประดับประดาเอาตั้งไว้ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาที่โต๊ะรับแขกโต๊ะรับแขกเนี่ยมีโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่งเอาแจกันดอกไม้มาใส่ดอกไม้ท้องถิ่นและญาติโยมก็ต้องไปซื้อเก็บดอกกุศลดอกหยังมาจำมาปักหลังตู้เย็นก็มีดอกไม้สดเอามาปักเนี่ยเอาได้หันกับสิริมันชื่นหน้าชื่นตาชื่นหน้าชื่นตาตื่นขึ้นมาสิ่งที่บอกเป็นสิริบางคนไปเลี้ยงลิงเลี้ยงวอกไปป้าอีวอกให้ก่อนป้าลิงให้ก่อนเป็นสิริละญาติโยมแง่งเต้นไปเต้นมาหรือตื่นขึ้นมาไปผิดไปเถียงกันละตึงผัวตึงเมียตึงลูกตึงเต้าลูกเต้าเข้าปั้นบะลงบะตรงกันพอเนี่ยสิริบ่มีละบ้านนั้นบ่มีสิริละญาติโยมนะความเป็นโภคทรัพย์สง่าราศีบ่มีหมดไปเพราะฉะนั้นสิรินี่เพิ่นจึงสร้างสมให้เกิดมีขึ้นเวลาไปที่ไหนเพิ่นจะโมนน้ำล้างหน้าโมนมหานิยมล้างหน้าล้างตาไปที่ไหนจิตใจเบิกบานแจ่มใสเจ็บไปหน้าบูดหน้าเบี้ยวตื้อเยอะสิริบ่มีโภคทรัพย์สมบัติบ่มาเพราะฉะนั้นเรามีสิริมีโภคทรัพย์สมบัติอย่างญาติโยมเราได้ไปไหว้ไปสาครูบาอาจารย์ที่เพิ่นตนมีบารมีมีบุญเพิ่นอย่ามาจุ่มมาเย็นเนาะจุ่มเย็นอยากเข้าใกล้อยากไปไหว้ไปสาเนี่ยสิริเพิ่นมีบางตนบางองค์สิริบ่มีเนี่ยมันบ่มีสง่าญาติโยมมันมีสง่าราศีนี่ก็สิริบ่อยู่โภคทรัพย์สมบัติก็บ่อยู่เป็นคนฮ้อนสะตุ้งสะตานฮ้อนที่อยู่ที่อาศัยนี่ฝากไว้เด้อญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่วัดพระบาทอุดมตอนนี้ก็ช่างศาลาก็มาลงเพดานมาเก็บเกี่ยวบนหลังคาพร้อมที่จะมุงหลังคาละนะมุงหลังคาปัจจัยที่พี่น้องให้หอมจะมามุงหลังคาองค์พลาพระเจ้าละแห่งก็จะได้อยู่ร่มอยู่เงาเนาะไปมีโอกาสเวลาก็มาเยี่ยมมาใจมาพอไฟไหม้ขอบคุณที่ได้ให้ได้หอมกันโมทนาสาธุเอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างภาคเจ้าต้องขอบคุณกับครูบาอาจารย์เจ้าของสถานีที่ถ่ายทอดขึ้นสีขาวไปหลายจังหวัดหลายอำเภอต้องขอบคุณที่ได้สแตนบายบอกคุณผู้จากับญาติโยมท่านสาธุชนก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างต้องขอล
ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรเลิศฟ้านภาลัยก้องไปทั่วเขตสยามน้ำสามผิวงดงามยามได้มาโยนยินมเหสีแห่งเมืองฟางน้ำผิวสวยทั่วถิ่นร่ำลือทั่วท้องธานินโสภินยิ่งกว่านางใดสามกาลเวลาสีผิวนางเปลี่ยนแปลไปในทุกช่วงยามเลิศล้ำอำไพเปริญพิษไทยไหลงดงามหนึ่งในสยามพระนางสามผิวยิ่งใหญ่ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนพักษาพอถึงตอนสายมาช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่องติดตราตรึงใจแม้นใครได้มองงามเหมือนดังรูปทองมองแล้วสุราค่ำลงเปลี่ยนแปลงผิวแดงระเรื่องงามตาพาให้ชวนชมองค์พระเจ้าฟางแม่นางสามผิวผู้ทรงผู้คนนิยมสมบารมีสีล้านนา กษัตริย์กรุงอังวะใกล้แล้วอยากยนต์ชมสุดโทธรรมราชาหรือไทยตรงระดมยกทัพชิงนางแม่นางสามผิวและองค์พระเจ้าฟางรันทดใจหมดทางพลางรักเกียรติศักดิ์ศรีจึงพากันโดดน้ำปลีชีพชีวีแห่งนี้คือสุสานบ่อน้ำสาวาจารึกมาตำนานสืบลูกสืบหลานไปชั่วกาลนานกษัตริย์กรุงอังวะใกล้แล้วอยากยนต์ชมสุดโทธรรมราชาหรือไทยตรงระดมยกทัพชิงนางแม่นางสามผิวและองค์พระเจ้าฟางรันทดใจหมดทางพลางรักเกียรติศักดิ์ศรีจึงพากันโดดน้ำปลีชีพชีวีแห่งนี้คือสุสานบ่อน้ำสาวาจารึกมาตำนานสืบลูกสืบหลานไปชั่วกาลนาน
สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางสถานีวิทยุกระจายเสียงบริการสาธารณะออกอากาศณอาคารเลขที่ 1 วัดบุญยวาทวิหารถนนบุญยวาทตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางทำการส่งกระจายเสียงในระบบ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์วิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเปิดรับสมัครพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ใจหญิงบุคคลทั่วไประดับปริญญาตรีหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 กศน.ปวช.ปวส.หรือเทียบเท่าระดับปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนารัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์รับสมัครผู้สำเร็จระดับปริญญาตรีทุกสาขานอกจากนี้ยังเปิดรับสมัครหลักสูตรประกาศนียบัตร1 ปีหลักสูตรประกาศนียบัตรพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเฉพาะบรรพชิตหลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์เฉพาะบรรพชิตหลักสูตรประกาศนียบัตรพระพุทธศาสนาทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์หลักสูตรประกาศนียบัตรภาษาล้านนารับสมัครบุคคลทั่วไปหลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารท้องถิ่นสนใจติดตามลำตัวติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง054-209-454ปัญญาโลกสมิงพัฒโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางจังหวัดลำปางขอเชิญร่วมย้อนวันวานประวัติศาสตร์รถไฟนครลำปางประจำปี 2566 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2566 สัมผัสบรรยากาศรถไฟรถม้าย้อนอดีตสืบฮี่สารหอยวิถีวัฒนธรรมร่วมทำบุญตักบาตร 1 เมษายนและพิธีเรียกขวัญม้าแบบล้านนาชมนิทรรศการรถไฟรถม้าการประกวดรถม้ารับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ด้วยระบบแสงสีเสียงเอฟเฟกต์สุดตระการตาอินไปกับศิลปินล้านนาทวัฒน์เมืองเถินเดอะรองไรเดอร์และวงเดอะเพอเลือกชมเลือกซื้อสินค้าโอท็อปร้านอาหารมากมายตลอดทั้ง3วันนั่งรถม้าราคาพิเศษและแจกฟรีคูปองนั่งรถม้าพาชมสวนรถไฟสะพานดำวันละ100 ใบมาม่วนกันเนอร์ลำปางเมืองม่วนวันที่31 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้งานย้อนวันวานประวัติศาสตร์รถไฟนครลำปางประจำปี 2566 ณ สถานีรถไฟนครลำปางจังหวัดลำปางจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางคุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์โทรศัพท์ 054 219 526
เสน่ห์กาหลงได้มาปะแล้วพี่แก้วน้องแก้วคนฟังรายการเจ้านี่เขาได้มาปะกันเรื่องสัมพันธ์อุจจาระบนหน้าขอเจริญพรเนอคณะศรัทธาสาธุชนคนฟังรายการวิทยุ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเขาได้มาปะมาพบกันรายการสองธรรมสองอาจารย์ดนุพลและอาจารย์เสน่ห์กาหลงเจ้านี่เขาได้มาปะกันในปล่อยแม่เนอะห่างหายไปประมาณ2 สัปดาห์2 เทป2 รายการวันนี้เขาได้มาปะกันละเออเนื่องจากสุขภาพเนาะมันก็ธรรมดาปล่อยแม่ช่วงนี้ก็มลพิษค่า PM 2.50 2.5ซับปะเนาะสิ่งต่างๆมันแหวกหัวแหวกหางอย่าเฮอสุขภาพคนเฮาว่าคนเฒ่าคนแก่คนที่ป่วยเป็นระบบทางเดินหายใจก็ลำบากอยู่สิ่งนี้ก็เป็นที่คนข้อระวังเนาะระวังไผระวังมันให้ปล่อยแม่นะมันก็ดึงเนี่ยมาได้พอเอาข่าวแต่เจ้า2 วัน 3 วันแจ้งหายติดอันดับเลยนะขึ้นถึง500 600โอ้โฮค่าของฝุ่นมันหนักเกินที่ปอดมนุษย์คนเฮาจะรับได้สิ่งพวกนี้มันเกิดจากน้ำมือมนุษย์นะอีพ่ออีแม่นะเกิดจากน้ำมือมนุษย์การเผาป่าเผาขี้เหือะขี้เหยี่ยมันก็สะสมไว้พอมันเกิดเรือนกระจกอากาศมันบ่ทะลุมันโพนตอนเช้ามันก็อากาศกดดันลงมาก็เต็มพอไปทั้งตุ่งทั้งนาพอทั้งแพะเต็มขาวอึกหมึกนะมันเป็นที่อันไหนพ่ออีแม่นะสิ่งพวกเนี้ยอันเนี้ยร่างกายทรุดโทรมอยู่คนเฒ่านี่ก็น่าห่วงแต่ละออนที่เกิดใหม่เขาหันข่าวนะละออนที่เกิดใหม่เขาจะได้รับสารพิษตั้งแต่แรกเริ่มเพราะปอดเขากำลังทำงานสิ่งพวกเนี้ยเนี่ยละอ่อนหรือว่าเด็กที่เขากำลังพัฒนาการเนี่ยระบบสมองระบบปอดเขาจะล้วนจะเป็นมลพิษเข้าสู่ร่างกายก็เป็นที่น่าห่วงเนอะอีพ่ออีแม่เนอะรักษาสุขภาพทั้งเพิ่นทั้งตัวเจ้านี่เนาะอาจารย์ดนุพลย้ำว่าคำเตี้ยถ้าจะไปตัดของเขาต้องได้เพราะเขาจัดรายการตัดวันการนี่จะเป็นวันดีนะปกตินะวันดีทุกเจ้าทุกนายส่วนมากคนก็จะมาหาถามนั่นถามนี่พ้องมาทำบุญพ้องถ้าวันตัดวันเสียประจำเดือนสมัยคนนักหัวใจตรงหัวใจเตียนอะไรอย่างสนักสิ่งพวกเนี้ยอีพ่ออีแม่นะเป็นที่ชะโนมจิตใจเขาจะเอามาคิดเอามาทำเอามาวิเคราะห์ว่าในพระพุทธศาสนาอันอย่างที่ดีอันอย่างที่เกี่ยวกับความต้องการของมนุษย์ก็คือความสุขธรรมะคือความสุขได้ธรรมะคือความชโลมจิตใจได้ธรรมะก่อเกิดความร่มเย็นสงบสุขมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะบุคคลเข้าถึงบุคคลเข้าหาเข้าถึงก็คืออันหยังเข้าถึงก็คือเข้าถึงข้อวัดปฏิบัติเข้าถึงหลักศีลหลักธรรมวันนี้ชโลมจิตใจจุ่มใจอยู่ตลอดเวลานี่เข้าถึงบ่ต้องว่าเอาแก่นแท้ก็ได้แค่เข้าถึงหลักองค์ศีลรู้จักทานรู้จักภาวนารู้จักการทานศีลภาวนา3อย่างคือตามไปสู่สิ่งที่ดีก็คือตามไปสู่สวรรค์ตามไปสู่ความสุขการทานแบ่งปันคนอื่นหรือว่าการยิ้มให้คนอื่นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีบ่ว่าตานกับคนทุกข์คนยากคนพิการสัตว์สิ่งหิ่งห้อยเฮาก็สบายใจว่าสัตว์ว่าสิ่งเขาพอเถอะบางทีมันเลี้ยงหมาจนจัดแมวจนจัดเสี่ยงอาหารเสี่ยงงบประมาณบ่ได้เบาใจบางน่ะเพราะว่าเป็นความสุขของเพิ่นคือการทานสัตว์ทานสิ่งบ่นี้มันก็เป็นที่ อยากให้เราสบายใจต่ออีพ่ออีแม่นะ
ถ้าเจ้าอียังกวนจะไออยู่นะมันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะอากาศมันไป สุมาอภัยกับคนฟังตัวที่ว่ามันสบายมันกำใจนะ มันเป็นเพราะอากาศเนาะปล่อยแม่เนาะเดี๋ยวมันโปนหน้าเนี่ยมันกับมีอย่างละนั่นคือความสบายใจสบายกายเมื่อคือการคือสิ่งที่ดีถ้าเขาคือสิ่งที่ดีคนที่ฮับได้สิ่งที่ดีก็เป็นตุกเขาก็เป็นตุกใจเหมือนกันโอ้หน้าโนกินแดงก็คือแตะเนี่ย เอาอย่างคือเปิดมันบ่ถูกจริตหรือถูกความต้องการนั่นคือการคือโอ้มาคำเตี่ยท่านอาจารย์ดนุพลบริษัทเขาก่อน เข้า7มื้อหรือวะสิ่งมื่อเนี่ยอีพออีแม่น่ะมันอยู่กูกับพุทธศาสนาการคือการรักษาศีลเวลาพระอาจารย์ลูกได้เข้ารายการมันก็โอ้ถึงเรื่องวันเนี่ยเขามาหารกันง่ายหารกันประจำอย่างวัดที่เป็นบิณฑบาตวัดที่เป็นเตียวตาเตียวตังเราก็สบายละคือกิจวัตรของพระสงฆ์มาละกาตุปี มาแล้วนะครับเด้อครับมาถึงละ ตั้งแต่เข้าแล้วล่ะกะ ไว้สาโอ้ตานขัว ผมสบายกะตุปี สบาย ขอได้ทานได้ฮะ ตานขัวคามน้ำพร้อมทำมหาวิบาก คอนกรีตนี่กะหัวคอนกรีตนี่กะ ขวดแตะ ฮะ ตานขวดแตะ ขดแตะเปิดป้อมใจกันในสมัยนี้ขดแตะ แปลงเฉพาะกิจเฉพาะการเนาะตานค ข น นาด สบาย ขนาดขวานรัศดามันยังแปลงคอนกรีตมันได้ 100 กว่าปีละเขาปรับเปลี่ยนได้ก็ตุปี ฮะ เอาปรับเปลี่ยนได้ก็เอาปูนมากายหั่นเอีย บางทีมันก็เนี่ยเป็นขัวปูนนะแผ่นซีเมนต์นะครับ น่ะ เอา มั ที่ น ผม จง ไป ใจ หัน กับ มา วั บาน ง ได้ ทีก็ นะ เนี่ยกะแต่ลุงเฮานี้นี่มันเป็นเฉพาะการเนาะอาการนักปุ่นหนึ่งจะตาน การนั่ง อัน ส นี้ บายน่ะไปหาหมอตึกอะน่ะครับน่ะจะอันน่ะ เพิ่นบ่กินข้าวมาได้ไป7-8 วันล่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่8ลูกหลาน ครั ตา บ เต้าก็ถ้าจะเป็นห่วง ตาน โอ้ หัวตานหยังคือเปิ้นพร้อมทำมหาวิ ยา บาก ปากเก่าละตึมได้เด้อตุเปเด้อเข้าเนี่ยนะว่าเปิ้นว่าตัว ก่อนจะไอ้ตุเปเจ้าจะอู้ตก่อนจะไอ้ติ๊กๆมันรอตุปีมาเสียบนี่นะ กูเตียนี่ผมจังเป็นวันนี้มันเป็นหยังนะวันนี้มันเป็นหยังนะครับท่านพระอา มัน จาร เรื่อ ย์ งอันขยับย่ำๆๆคอนี่อย่าเอามาแหนงพกอ่ะ โอ้ถึงว่าอันเรื่องกินเรื่องตานตุปีมันเรื่องปกติช่วงนี้มันก็น่ากินน่าตานนะตุปีนะคนเฮา แม่น ก็คื ละ อตานกันอยู่เลย วันผูกวันเฮาหลวงเฮาก็มีประเพณีเนาะสูงน้ำพระธาตุ ๆนั่นน่ะโอ้ วัดวง วัน น้ำ นี้วันโกนนะตุปีน่ะ แม่นล่ะครับ น่ะกะวัน วัน นี้ นี้ ไปลืม ใจ มาเด้ เตี้ อย วันนี้ เป็ วัน น จั ที่ ง อยู่ ไง นะวันนี้ออก8 ค่ำอยู่เหรอ เอ จะ อ 7 ค่ำอยู่วันผูก8 ค่ำครับ ไปลืมเด้อมาอันเป็กตุเจ้าบันเนี่ยนะวันนี้นะ กี่โตนวันนี้ อ๋อหากันได้เป็น3 เดือนไว้เนี่ยเนาะโดนหนึ่งกะเป็นบักเล็กเอาพอดีเอาที่ว่าอันเปิ่นถูกรางวัลน่ะเปิ่นเป็กตุเปิ่นว่าเล่นๆน่ะตอนนั้นเปิ่นมายกโจฟ้าวัดเท่าเนี้ยตอนนั้นโจฟ้าที่หน้าวิหารนั่นต้องไปหันอยู่เนาะที่ ค ต รั อบ มุกนะเปิ่นว่าเป็นอันเจ้าภาพบ่น่ะถ้าว่าถูกหวยรางวัลที่1นี่จะบวชมาสัก15 วันเดือนบ่น่ะผมว่าเล่นได้มาสักเดือนมันก็ถูกเหรอ เข้ามาปีนี้เพิ่นถูก ครับ มันก็เลยมาเป็กตามสัจจะเพิ่นนะครับ มันถึง ครับ อย่างว่านั่นเนาะได้ลั่นสัจจะวาจาไว้แล้วเนาะมันก็ ครั จะ บ เป็น ตี แล้ว สั เนาะ จจะ มันได้แต่ ครับวันนี้ผมจะถามปัญหาดูปิปัญหา ผมเป็นคนมีปัญหานะ ผมเป็นคนมีปัญหากับตุปีได้ยินก่อนรู้สึกว่าคอมตุปีจะมัวคุณตุ้นนักหน้าเป็น4-5 แจงเนาะตอนนี้ถ้าอย่าหลุดไปฮะตุปีเก๋เนาะสายถ้าจะหลุดไปเพื่อจะถามปัญหาสักกรรมเนี่ยไม่ต้องได้อย่าเข้าไม่ออกไม่เด้อตุปีรู้สึกว่าเน็ตตุปีจะมาเสถียรนะเน็ตตุปีจะมาเสถียรเด้อตุปีเก๋เด้อ
กำลังจะถามปัญหาหนีให้แล้วเหรอไม่ใช่โจทย์ดีกว่า มันได้ยินแต่นะทุกเกนะ จะได้ไหนวะ เพราะว่าอันเน็ตมันอยู่ไกลกันนะกำลังจะถามปัญหาสดปัญหาเหียเข้ามาใหม่เนอะอาจารย์ต้องดูฝน ฮัลโหล มากะตะกี้หน้าตะปีเป็นเจงตะกี้ดึงสัตว์ อันตัวพี่ก็เป็นเหมือนกันอ่ะนี่ เป็นสีเป็น7-8สี กะ ครับ แสดงว่าเน็ตมันเสถียรถ้าเป็นแต่ควนไฟอ่ะทุกปี มีประตูคนไฟผมเจ๊ก็ตีกันพอทีนะเดี๋ยวนี้บุดเขียวบุดนี่ กำลังจะถามปัญหาหนีไปทางไหนเหียอย่าเดียวกันนั่นน่ะมันถ้าจะเป็นแต่เน็ตทุกปี แม่นแล้วครับถ้าจะเป็นแต่อินเทอร์เน็ตเลยนี่บูบ ข้างหนึ่งทุกปีผมจะถามปัญหา ข้างหนึ่งที่พระพุทธเจ้านั่งอยู่ในเมืองสาวัตถีณเวรุวันวิหาร มีพราหมณ์คนหนึ่งไปถามทุกปี ถามว่าจะได้ มีพราหมณ์คนหนึ่งไปถามว่าอันอย่างในโลกนี้คมอันอย่างในโลกนี้คมที่สุดอย่าง โอ้อย่างในโลกที่ค ถามกับตอบว่า พระพุทธเจ้าตอบเดี๋ยวนะถามกับตอบว่าข้าว่ามีดนี่คมที่สุดของมีดก็คือหินฝนมีดอีโลเปิดว่าเปิดเก่งสุดเปิดไปท้าทายพระพุทธเจ้าครับ แล้วพระพุทธเจ้าตอบว่าบัจจัยว่าจาหรือกำปากของเขาเนี่ยคมที่สุดอย่าดูไปแล้วตีความหมายล่ะครับปูฟ้ามเลยว่ามาหินฝนมีดคมมันยังอยากให้มีดคมใดอีโลกำกืดมันตื่นน่ะแต่พระพุทธเจ้าว่ากำปากอีโตไปกำปากที่คมที่สุด ว่าจาของเขาเนี่ยคมที่สุดเนี่ย ครับ แม่นก็ทุกปีว่ะ แม่นแล้วครับกำอูบนตึงว่าแล้วเนาะพี่เนาะละคนเก่าเต่าที่เฮากำได้ยินกำเก่าบนว่ามาเนาะกำอูบนตึงว่าของมันได้ซื้อมันได้ขายนะเพราะฉะนั้นจะอูจะมอบจะอันยังคือกันกะอูกำดีๆบางเตือบางครั้งเป้จิตเป้ใจปุ๊ดตัดปุ๊ดหูดป่วยกันไปยังก็มีย้อนกำอูน่ะนั่นก็ถือว่าล้มดำล้มแดงแห้งแต่ล้มปากตัวเบกำปากของเขามันแห้งเนาะแม่นละกำอูปิยะวาจาอย่างทุลุงถุมซักเหมือนยังเปลี่ยนนะมีปิยะนี่วาจาอูคือคนหักอยากนักจักหวังอีกครับผมว่าแม่นละครับอูคือคนจังกำเดียวก็ได้นี่นั่นก็เพราะว่าวาจาของคนเฮาเนี่ยเขาจะเอาวัตถุอื่นจะว่าเข็มนี่คมที่สุดกำใจมีดนี่สามารถหั่นต้นไม้ต้นตอกตัดอย่างได้หมดหินเจียหินตัดเล็กหินผลมีดสามารถตัดเล็กตัดอย่างใดตัดเพชรใดคมสิ่งพวกนั้นมันจะทำร้ายกับสิ่งรอบข้างโดยอันตรปีนะทำร้ายแต่วัตถุหรือทำร้ายแค่ภาชนะที่เขาคิดว่าจะทำร้ายแม่นก็แต่กำปากโคนเนี่ยปากเดียวตัวไปว่าเขาไป10 คน20 คนเนี่ยคืออุปนิสัยเปลี่ยนไปนี่เปลี่ยนไปได้หนักนะตัวปีน่ะแน่นละครับนี่อย่างครับคนหนึ่งว่าอย่างหนึ่งคนหนึ่งว่าอย่างหนึ่งบางเตือบางครั้งกำอูนะกับเป้จิตเป้ใจเนาะทั้งที่เคยผูกพันฉันมิดนี่สุดท้ายปุ๊บก็ต้องมาห่างมาเหินเนี่ยก็ย้อนว่ากำอูจากติเคยสนิทกับเคยห่างหลังลาทานกันออกไปเหี้ยนี่เป้ตับเป้ไตกันเนี่ยน่ะแน่นละครับเคยกินเคยอยู่ขึ้นสู่ลงหากันหมดเขาจะได้เห็ดตัวเดียวในตึ้มไปหากันแล้วว่ะอย่านั้นมีทั้งได้ยามเดียวรวมหันไปด้วยกันแล้วตะกอนด้วยกันเขาล้อมโอ้ไปมันอะอย่านั้นไปจีดีนะจีบอกปัดกำดีแต่ก่อนตัวยังต้วยกันคบกันมาเป็น10 ปีมันดีจะได้ขวัญเพ่นะมันเล่าขวัญเพ่ถึงเสียอกเสียใจหมดเล่าจากมันยังจะได้เสียงไก่เนาะหาพอนานไปเล่าขวัญเสียงไก่เสียงเล่า
เอาถึงเสียงไก่เขายังได้กิน อันนี้สะพายมันกินเห็มหมูมาอู้เห็มหมูนึงแพ้ นั่น นี่ มันดีเนาะ ปากเจ็บปากไม่คือกันนี่ หักกันมาขนาดไหน แม่น สุด เนาะ ท้ายว่า เสียเพราะกำอูน่ะเฮาควรรักษาไว้น่ะกำอูปิยะวาจาเดี๋ยวคนเฮาจะไปถือโตดโกรธเคียงกันจะไปตัดบันกันเนาะ ครับ ผิด สิ่ง หนึ่ ที่ ง ทำร้าย ก็คือ สิ่งที่บั่นทอนกำลังใจเปิ้นนึกว่า1กิริยาท่าทางเหรอนี่ นั่น 2กำอูวาจานี่ กิริยาจะได้ด้วยไปสมมุติพอใจกันอืม ห้ามถูกตั้งตาเนี่ยจะได้ เอากิริยาท่าทางก็ยังว่าน่ะนั่นเตรียมปากมันยังได้แต่มึดฮึดฮัด ตาหมดทั้ง เอ โจตาเขาใส่แล้วคือว่าเตออันนี้เนี่ยพอใจตีอันนั้นเนี่ยสันเตียเปิ่นมาเอวฮะหมูเปิ่นเนี่ยไปขล่มต้มตำเอาอันนั้นกำถูกอกอันนั้นกำถูกใจกำหักเป็นเปาะเป็นเป๊ะนี่ เนี่ยยออย่าหาไอ้เนาะ แม่นเนาะเนี่ยยออย่างหยังนี่2ก็คือเนี่ยกำอูว่าจ๋าสา เกือบ มห ท้า น้าย เห็น ตา มาย่องเห็นนี่เนาะ แม่นละ จังแต่เกือบปุ่นก็ นี่ว่าเนี่ยก็3อันที่3นี่ อันนี้หรอสีนาหรอแม่นก็ โอ้ สีแล จักสีนาใส่เปิ่นลังที่ จัก เปิ่น สี อู นา ยังถูกหูอูยังถูกใจโจตาใส่เปิ่นก็ตึงมีหรือบางคนเป็นอันนี้ บืนปากเล่งหูดังก็ใส่ได้ก่อน ปากเนี่ยออกทั้งสีนาหรอสำคัญที่สุดยังก็ตีเปิ่นว่านั่นน่ะไอ้กระตุงสมศักดิ์ว่านั่นน่ะกระตุงท้องเนาะที่ว่าอูมันยังกระบืดปากอูยังกระบืดปากนี่ เขาจะได้เด้อเว้ย กองฟังเปิ่นอูมันยังอ่ะแน่ถ้ามันถูกใจตัวนี้บืดปากใส่เปิ่นอ่ะไอ้เนี่ยก็เปิ่นฟังนี่ก็เปิ่นเตียตัวเจ้าเตียทำก็หาว่าตัวเจ้ามาสอนบืดปากใส่เปิ่นอ่ะไอ้เนี่ยออกทั้งสีนาติตรุงท้องเปิ่นว่าน่ะใจคือมันเนี่ยกะมูที่หุ้มบืดปากให้คือมันบืด อยู่มันสักเดือนนึกพุ่นน่ะพุ่นว่าน่ะ จังหมูนี่ แม่นเนาะนี่มันมี3อย่างด้วยกันว่าจ๋าฉันเตรียมเปิ่นไปแอวหามันว่าจ๋านี่ก็เป็น1แล้วกันในที่เขาอูมันนี่แหละเนาะครับเนาะ แต่มันคมสุดนะเด้อพี่พระพุทธเจ้าว่าคมที่สุดนะ เราดึงมีอย่างเต่ามันว่าจ๋านี่นะเราเอาดีเสร็จตัวเอาชั่วของคนอื่นก็มีเนี่ยบางเตี่ยบางครั้งเนี่ยการด้วยกันกองฟิตกองฝาดตัวตึงมีฟิตกันแล้วคนนั้นผิด ขนาดกับเปิ้นว่าตรวจต่อจ้างอ้างว่ามีไหนเอก แม่นนะ โตดเปิ้นต้องให้เคาะคอใส่จนเสียงตุปีเก๋น่ะนะมันสิดีเห็นเนาะถ้าว่าอู้ดีมันได้ขึ้นร่องการกับเนี่ยหอวัดเนาะอุกคุมผู้หั่นละอ่อนพอน้อยกับพอเมาก็ไปเตะหาเงินเข้ากระเป๋ามันได้100หนาน่ะตู้นะพอลดเหตุกันเด็กจ้างคนนึงครับจ้างคนนึงครับเนาะ จริงๆนี่เหรอนั่นน่ะมันอยู่ที่กำปากของเขาหรอกผมนึกว่า ก็น่าไอ้หมอน้ำโหไปสืบต่อแต่นะไอ้น่ะถ้าแม่เพิ่นก็ขายครัวพ่อเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านรวยปั่นรวยหั่นน่ะเงินเดือนก็ได้กินกล้าก็ดีกล้าลูกเพิ่นก็หาตังค์คนน่ะเดือนได้300,000กันน่ะสูดูแต่ก็แต่ อันนี้มันใจกล้าเดือน300,000นี่เป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันเนาะ ก็บ่ใครว่าลูกอีนั่นต่อไป300,000อีนั่นต่อไปให้350,000ก่อนเพียงพดบันกิวเพ่เขาว่า500,000ก่อนขึ้นมาเป็นบ้านตัวเป้ กว่าจะไปถึงกว่าจะไปถึงมันร้อนจะเป็นล้านบ่จ๊ะเนาะ ขนาดละกะเปิ้นลูกเปิ้นคนเดียวอย่าหลานมัดกับมีเปิ้นเข้าไปบวชเนี่ยอันใดก็ได้ผัวก็หาเมียก็หาพ่อเปิ้นหาลูกเปิ้นก็หามันสิมีหูออกเนี่ยคนเฮาแล้วไอ้ที่ขี้อีสาก็เริ่มจังละ เนี่ยน่ะ นี่แต่พระพุทธเจ้าต้องบอกกำปากคนเฮาเนี่ยคมที่สุดนะตัวเองเนาะ กับปากคนเฮาเนี่ยคมที่สุด แล้วข้อที่2ถามเห็นนะครับ ถามว่าจะได้ ถามหนึ่งแล้วใจว่าพระพุทธเจ้านี่ปัญญามาถึงมันอีโล ครับ มันถามก็ถามว่าอันยังไกลที่สุดไกลตัวเฮาที่สุดไกลตัวเฮาที่สุดถามได้ว่าพระพุทธเจ้าต้องตอบโหเลยนะอันยังไกลที่สุดถามนั่นว่าดวงอาทิตย์หรือขอบฟ้าจักรวาลมีไผขึ้นไปหันมีไผไปไกลใดเพราะดวงสุริยะไกลที่สุดเผาผลาญที่สุดฮ้อนที่สุดบ่มีไผไปหันใดจักรวาลนี่คือไกลที่สุดมีกับคนว่ามได้จะขี่อัลฟาโล27ขึ้นไปจะขี่ จานดาวเทียมขึ้นไปขี่บ้องไฟล้านบ้องไฟแสน
ทะลุได้ก็ถึงไปมันถึงอีกจักรวาลก็ยังไม่เห็นจักรวาลหนึ่งมันขอบกันไว้แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอันอย่างที่ไกลที่สุดพระพุทธเจ้าว่าอดีตที่ผ่านมาหลายกับหลายกันเนี่ยคือยาวที่สุดนี่ไกลที่สุดแม่นก็ต้องไปว่าแม่นแล้วครับผมอดีตที่ผ่านมาคือไกลที่สุดอดีตคือความหลังนี่เป็นเรื่องว่าหรอแล้วมันไกลยี่ได้ตัวเปล่าไอ้จะได้พอเขาผ่านมันมาแล้วผ่านวันนี้เป็น1 วันจะกลายเป็นว่าถูกไป1 วันแล้วปุ๊บแต่ความจริงเขาต้องปุ่นคือพระเจ้าสอนคือเหมือนการละทิ้งหรอบางคนก็ยังไปผูกติดอยู่สิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันความจริงมันเกมจะได้หรอแต่คนเขาก็ยังไปยึดติดนะกูเคยตุกกูเคยยากกูเคยลำบากตุกปวมซอมสอเจนป่อเจนแม่โอ้แล้วมันได้กูจะได้สักเตียสุดท้ายปุ๊บเมื่อไปผูกพันกับพันคนเขาก็เลยเกิดจะละสิ่งตุกแล้วนี่บางคนก็ที่จะมันขึ้นไปเรียกเกาเพื่อให้ปนจะตุกแซมเนี่ยเปาะกูไปคนตุกเราอีกับเปาะเนี่ยนาทีจะได้นาทีจะได้มันขึ้นไปทำน้อยได้มีขึ้นไปทำน้อยเมียเปาะกินเขาแล้วกูรับกูไปคนตุกนี่มันตึงนี้อย่าหาไปกันตัวอันน่ะเห็นหรอนี่แต่ทางดีปุ่นฮือพยายามฮือเขาได้ลีกหรอพยายามเขาได้พิจารณาสิ่งอดีตคนเขาเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาปัจจุบันเนี่ยคือการปุ่นฮือที่คนเขาคืออย่างตัดอดีตเนาะตัดอดีตแล้วก็อยู่กับปัจจุบันน่ะบักหันไปบักหันไปรอสิ่งอนาคตนี่ก็เพื่อคืออย่างเพื่อคือปัจจุบันวันเนี่ยคือดีที่สุดสร้างวันนี้ดีที่สุดมันวันนี้เนี่ยได้แล้วมันผูกเนี่ยก็ต้องเนี่ยได้นี่เห็นหน่อยเนี่ยคือความเป็นปัจจุบันน่ะได้คงได้ดีที่สุดกับบางคนมันยึดติดกับอดีตตัวเปอดีตที่ผ่านมาพระพุทธเจ้าว่ามันไกลไปแล้วเขาควันละเขาควันทิ้งเขาควันเลิกมาทั้งกึศของมันอย่างคนอื่นว่าเขาเจ็บจำน้ำใจตัวเปจำอยู่หั่นน่ะอย่างได้ก็เอามากึดได้ก็เอามากึดจนตัวชีวิตจะหาใหม่แต่กึดอยู่หั่นติ๊กคือถึงอดีตความหลังคือถึงที่ผ่านมามันไกลไปแล้วเขาจะเอามาไว้ใกล้ตัวติ๊กตัวเปมาไว้ใกล้ตัวมันกำสิเป็นยาปากได้เหมือนกันตัวนะครับถ้ามันเนี่ยปุ๊บจิตเขาก็เสียสุขภาพเขาก็บ่ดีอดีตที่คือผ่านไปมันว่าเฮาสุริยะนี่ไกลที่สุดไผเข้าหามันถึงแต่ว่าอดีตนี่ยิ่งไกลไปติ๊กแต่คนเฮายอมจะเอาอดีตมาอู้เนาะเพิ่นว่าตุ้มพลายหมาเห่าอีกนะคนกำเก่าจังฟิตกันเห็นบ่อู้เขาอู้กันอู้เรื่องเก่าเรื่องหลังเนาะอู้เรื่องเก่าแล้วก็นำใครจับหูกันล่ะอู้เรื่องอดีตที่ผ่านมาสมัยนั้นนะตัวนะตัวยืมตังค์เปิดนั่นนะไอ้ที่ตัวตุ๊กนั่นนะเดี๋ยวตัวเป็นดีมีกินน่ะลูกตัวกันร้อยเท่าลูกเอาสายสร้อยสายแขนก็มีนำเดียวน่ะมันคือฝันนะตัวจะเป็นไปได้เนาะคนเฮานะตัวนี่ก่อนอย่ามาตุกแต่ตุกว่ายังไปยืมเขาเปิ้นอยู่เปิ้นอันไปยืมมัน2 ลิตรเปิ้นเฮือนลิตรเดียวตัวยังว่าเปิ้นอยู่เนาะตัวยังแข็งเปิ้นน่ะตาเนาะเริ่มเลี้ยวใจพอตัวเด้อสืบต่อให้หมดนะโอ้อีพีมันเงาไปเงาแหวโอ้ก็ตัวยืมแต่ยืมกันยืมตัวว่ามันล่ะเลี้ยงยืมกับบ่ยืมเดี๋ยวมันเป็นแฮมอย่างนึงเดี๋ยวมันไปเฮ็ดใช่ไหมก็ถ้ามีเปิ้นนี่ตัวเด้มันได้กินนี่ตุกนี่ลูกตัวมันได้เข้ามาเลี้ยงลูกแล้วนี่แม่นก็ตาแม่นละเขาจะอยู่แม่นละว่าเขาจะพิษกันย้อนกับบูมเนี่ยกับเก่าเนี่ยเขาจะพิษกันย้อนกับโออติตะหรอมันผ่านไปแล้วหรอว่ายังคงขีมันไว้อยู่เขาก็ต้องอู้ไปทางดีน่ะตัวเป็นน่ะครับเขาก็ต้องอู้ไปทางดีจี้ไปทางดีเนี่ยจิตใจคนเฮามันปกติเอาอดีตมาอู้ติ๊กมันไกลตัวเฮาไปแล้วสิ่งมันเนี่ยถ้าเฮากลับมาว่าเดี๋ยวมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะโอ้กันว่าเนาะตุ่มพันลายมาเฮาคนกำเก่าจังพิษกันสิ่งมันเนี่ยมันเป็นร้อยบางคนก็เป็น100แผลนะตัวเป็นเพิ่นเขาว่าแผลเพิ่นสนิทแล้วแผลเพิ่นหายแล้วคนเฮาไปสะกิดน่ะนะตัวเป็นน่ะครับไปสะกิดไปจิให้เกิดความอักเสบขึ้นมาแหมเกิดเป็นความจังความเบื่อความหน่ายกับไปเข้ากับปีวาจาน่ะนี่ปิยวาจาคนเฮามีปิยะมีวาจาเกิดความเจ็บความปวดแหมนี่เนี่ยคือคนเฮาบ่สบายใจหรือทุกข์ใจเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาคนเฮาปลงอดีตวางอดีตอดีตก็ย่อมเป็นไปนี่เนี่ยคือคนเฮาเกิดความสบายใจแฮมครับถามก็ได้ถามข้อที่3ครับหยังใหญ่ที่สุดอีโลนั่นหยังใหญ่ที่สุดพระพุทธเจ้าถามตอบว่าภูเขาโลกมหาสมุทร
ไผมันเต่ามันสักอย่างพวกเขายังอยู่บนโลกนี่มหาสมุทรพระพุทธเจ้าสามารถไปหักแห้งๆได้ก็มันได้นี่หรอกพระพุทธเจ้าว่ามันใหญ่พระพุทธเจ้าเนี่ยเราว่าตัณหา ความอยากความแบบมีสิ้นสุดก่อเกิดภพชาติอันนี้ใหญ่ที่สุดนี่พระพุทธเจ้าว่า มันก็ถึงแต่เนาะแม้แต่อันนี้บทอันนี้ของอันของประเทศจีนเนาะก็ยังมีอยู่บทหนึ่ง ว่าจะได้ ถึงว่าล่ะทะเลที่ใหญ่ที่สุดก็คือทะเลหยังทะเลแห่งความทุกข์ทะเลแห่งตัณหาเนี่ยคืออยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นถ้าเฮา เปิดเอาเปรียบเทียบทะเลก็ดูไปนะ แม่นละครับถ้าเฮาทุกข์เพราะอยากได้อยากมีอยากดักได้อยากดีอยากมีเป็นก็ยิ่งสิยากคือคนเฮาได้ตกทุกข์ในหันแหมทุกข์ในตัณหาโดยเฉพาะห่วงเหตุห่วงแห่งตัณหาเนี่ยเพิ่นว่าทะเลทุกข์ไร้ขอบเขตเพิ่นว่าเป็นทะเล แต่พามันว่าภูเขาใหญ่ที่สุดโลกใหญ่ที่สุดจักรวาลใหญ่ที่สุดมหาสมุทรใหญ่ที่สุดกตัณหามันอยู่ที่ไหนห้อมจะหันตัวมันโดน มันอยู่ในใจหรอกของหมูนี่มันหูจักสิ้นสุดสักเตียคุณว่าวันนี้อยากได้อันนี้มีแล้วปุ๊บก็อยากได้อันตั้งหน้าแหมมันอยากได้อย่างอื่นแหมวันนี้มีบ้านถึงจะได้บ้านแล้วสักวางก็แค่ได้รถมีรถแล้วแค่ได้ซอยมีซอยแค่ได้แหวนในเมื่อตกอยู่ในห่วงแห่งมันเลยยังว่าน่ะจะหนีออกปล่อยหือไปออกไปสู่ขอบเขตตกทะเลเรือปังสำเภาลมยังว่าหู้ขอบเขตอยู่ทิศเหนือทิศใต้ทวายไปอาจจะปบขอบเขตอยู่แต่ว่าทะเลทุกเนี่ยมันมีจะสิ้นสุดมันมีจะปะขอบแห่งการหายอยากในมันมีเนี่ยเพราะฉะนั้นทะเลแห่งตัณหาทะเลทุกในตัวเนี่ยจริงโอ้แสดงว่าเพิ่นเปรียบเทียบได้เหยียบย่นขนาดโดยไปทะเลแห่งตัณหาคนเฮานี่เพิ่นฮ้องว่ามันบ่มีสิ้นสุดนะโดยไปน่ะมันความอยากความไขใดความไขมีคนเฮามันมีในจิตใจอยู่ตลอดเวลาแม่นล่ะครับผมสมมุติว่าตึกตัวมีอะนะตัวมีแล้วสมมุติว่าน่ะตัวก็เป็นดีมีกินบ้านก็มีรถก็มีหยังก็มีเพิ่นมาแจกไผหนาวเพิ่นคือคนทุกข์คนยากฟ้าโฮมประกาศรายชื่อเนาะบ้านเรานี่ครับบ้านเฮาเบิกให้มามีทุนมาแจกทานไผหนาวตั้งแต่บ้านเลขที่1ถึง15เฮาได้ไปเมื่อปีแล้วปีนี้จะเอาเลขที่16ขึ้นไปแหมที่เพิ่นมีเพราะว่าฐานะเพิ่นมีเฮาก็เว้นเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นยังมีทรัพย์กำลังทรัพย์เริ่มเดือดร้อนล่ะบางคนเดือดร้อนล่ะเอาได้กะตีกะน้องมันนะแกบ้านนี่ว่าไปเลยเพิ่นอันนี้หยังก็เพิ่นว่าเฮามั่งเฮามีแต่ตัวจังตุ้มเฮาละเสียตัวฝืนเป็น 2-3 ปันเสียขาวหนาวเสียโคตรนั่นก็ได้หยังกูก็คนก็รู้กูก็อยู่บ้านนี่ก็รู้ก็คือกูสักผืนก็ได้เนาะก็ได้เสียจะหายเตี่ยครับหาใครได้น่ะคือน่ะก็ยังว่าน่ะเพราะมันไล่ขอบเขตคนเฮาจะอายุโลจะยังว่าน่ะเมื่อมันจะได้ตัวไล่ขอบเขตมันแต่นะตัวมันถึงคนเฮานี่น่ะแม่นมันอายุจะเป็น100มันก็ถึงมีความอยากอยู่ถึงจะอันหมวกหูความกำคนมาก็ถึงมีความอยากอยู่เพราะฉะนั้นขอบเขตของมันเคยมีนี่ครับว่าแต่ฟังไปฟังฟาซิสต์จีนเขาว่าก็ฟังว่ากันถึงแต่นี่แม้แต่ในธรรมบทเนาะเสียนจ้างนั่นน่ะเอาไปอ่านหนังสือเสียนจ้างแล้วบนห้องว่ามันมีฉบับหนึ่งฉบับของอันมีนวนิยายเนี่ยนะแม้แต่พระยุไลที่จะออกมาหาหงอคงเนาะตอนนั้นพวกเขาว่าไซอิ๋วเนาะออกมาหาซุนหงอคงที่ซุนหงอคงไปอาละวาดบนสวรรค์ก็ใจบทเนี่ยออกมาเพื่อออกมาหาซุนหงอคงใจกันว่าทะเลทุกไล่ขอบเขตเนี่ยเพื่อให้หงอคงได้กึดนี่แต่หงอคงได้ฟังตอนนั้นนะก็เลยกำนี่แค่ในหนังก็ตามนะถ้าว่าออกมาเป็นอย่างคือพอหรอสนใจนะคนเขากำได้ฟังบทนี้เหมือนกันในหนังมันเนี่ยคือคนเขาฟังหรอตอนที่พายุไล่หามนี่เนี่ยเราก็เลยบางคนก็เลยหลวดมองข้ามกำอูอันนี้ไปเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นกำอูที่มันมีในธรรมบทของจีนแต่ครับมันก่อให้เกิดตัณหาเนาะตัวตัณหา3กามตัณหาวิภาวะตัณหาครับภาวะตัณหานี่กามตัณหาคือความแห่งกามตัวบ่มีสิ้นสุดสมมุติยังต้องการสิ่งในโลกอยู่
กามมันมีหลายอย่างตัวเองอยากรูปเสียงกินรสเวทนาพุทธะหนาตัวเองน่ะ ครับ นี่ยังติดอยู่ในหันอยู่ยังบ่สิ้นสุดเนี่ยคนเฮาบาง7-80ยังเดือดร้อนกันอยู่ยังต้องการตีจะเสาะหากู้เสาะหาอันหยังมานี่กับตัวเก่าอยู่นี่เป็นห้องว่าตามตัณหาคือตัณหาความอยากได้นี่ไฟฝันอยู่หั่นน่ะมันก็มีนะตัวพี่เฮาได้บอกจือนะคนเฮาเอาบ่80ปลายคนเฮาปัจจัยน่ะเที่ยวขึ้นเที่ยวหลอกเฮาก็ถามว่าอุ้ยพุ่นเหรอเพราะที่ไหนนี่แบกซึ้งเหียแกนขึ้นหลอกซอกเอวสาวถอนน่ะเปิ้นตายปีนี้ตายแล้วนะมันอยู่ตรงเดียวนะมันน่ะตายใน90ปลายน่ะแค่ได้เมียอยู่ไปซอกหาเมียอยู่โอ้เขาบัดเข้ามาเพิ่นเป็นระดับแถวจังปีนะตัวนี้แต่ก่อนนะเป็นจังปีตายอายุ90ปลายเฮาหาเนี่ยมันยังใครได้เมียอยู่ตัณหาเนี่ยมีสิ้นสุดเฮาว่าเพิ่นว่าตัณหาไม่ยิงเหมือนน้ำบ่อจิ้มซ้ายตัณหาปัจจัยเนี่ยมีสิ้นสุดนี่เนาะครับเขาก็พอกัน80ปลายเนี่ยตอนนั้น88เนี่ยยังสอใครได้เมียอยู่ขึ้นหลอกแสดงเป็นบ่าวเฒ่าในอันยาบำรุงกำลังอยู่อุ้มใครเข้าเขาว่าเขาว่าเพิ่นร้องโอ้ยอีหน่ามานี่น่ะจิตใจผมสงบมันเป็นก็เป็นคนเฮานี่มันมีตึกอย่างทุกปีว่าแต่เป็น100ปีก็ถึงตัณหาแต่ครับนี่กามตัณหานี่ภาวะตัณหาอยู่ในภาวะแห่งความอยากได้ทุกปีกูเคยเป็นเจ้าแผ่นดินแต่นะอีหรอกูเคยเป็นปอเลี้ยงแต่นะอีน่ะตัณหาวิภาวะตัณหาครับแต่อยู่ในความแห่งการไขใดมันก็เป็นไปติ๊กเพราะว่าพระวงศ์กับการตัณหาเนี่ยนักพระพุทธเจ้าเรียกว่ากวัฏตัณหาเนี่ยยากสิ้นสุดก็เกิดภพชาติใหม่เพราะเฮาตัณหาเพราะว่าเฮาบ่เคยหาทางหลุดพ้นโลกมาเข้าหาทางหลุดพ้นเข้าหาทางที่สู่ธรรมย่อมตัณหากับมีสิ้นสุดเป็นได้อีกนี่คือตัณหาของคนใหญ่ที่สุดวางใหญ่ที่สุดแล้วพราหมณ์ก็ถามพุทธเจ้าครับหยังนักที่สุดหยังนักที่สุดพราหมณ์ก็เลยว่าหินแห่เหล็กดินทรายนักที่สุดในโลกนี่อีโลกพระพุทธเจ้าว่าโอ้เนี่ยมันนักเต่าพระพุทธเจ้าว่ากรรมสัญญานักที่สุดกรรมอูง่ายๆนักที่สุดนี่สมมาพุทธองค์จะเน้นเรื่องการใจวาจาหรือปิยะนะทุกท่านครับคำสัญญานี่มันเป็นคล้ายๆปถือสัจจะหรอกนะครับเนาะสัญญานี่คือตัวหนึ่งของสัจจะเพราะว่าแล้วเขาหย่ำได้นี่นักใจนะทุกท่านมันก็แม่นครับเอาทุกท่านวันฟูกปัญหาไปเตะเนอะอันผลอู้กันแล้วนะผมมีอันการไม่เซ็นสัญญาแบบมีการมัดจำในสักอย่างนะผลอู้กันแล้วนี่เนาะแต่ผมฮับก็เหมือนทุกปีฮับเสียบัตรทุกปีมันไปนี่ที่แรกว่าแล้วก็ทุกท่านไปความเสียหายมันบ่เกิดแต่เจ้าภาพบางความเสียหายมันเกิดกับคนที่ฮับงานนี่คือว่าความสัญญาหรือความอู้ง่ายรับคิดเนี่ยทุกปีน่ะครับผมคำสัญญาใดๆที่อู้ง่ายจาง่ายนี่เป็นสิ่งที่นักถ้าเขาหับปากผลแล้วเขาทำได้นี่บางคนก็ใจง่ายนะทุกท่านทำได้คิดไปว่าเด็กกับผ่านไปเด็กกับจำเนี่ยเขาเนี่ยมันได้อีกแล้วคนที่นักใจก็คือคนที่รักษาสัญญาคนที่รักษากำอูเขาก็รักษากำอูบางคนมีกำอูเป็นมีกำอูเป็นสื่อกลางแต่มีกำสัญญามีความนักแน่นบ่มีความซื่อตรงต่อตนเองเพราะสัจจะสัญญามันมีนี่กำสัญญาถ้าเฮาอู้บนแล้วอย่างเพิ่นสั่งแล้วปุ๊บอย่างผมยิบบอมเลยนะทุกปีจะตันก็วันที่20ตันครับอีน่ะการจังใดเฮาบ่ได้หยังนึงถึงนักใจเป็นไหนก็ถึงอะไรหานอกให้ยะให้เพิ่นแล้วให้ฮือส่งให้เพิ่นแล้วอีน่ะแต่มามันตันคืนก็เนี่ยอย่างทุกปีเป็นภาษาเพิ่นจะเอาจะอันจะอีเด้อถ้าว่าเปิ้นสั่งแล้วเขารับปากแล้วห้ามตันเขาก็จะเป็นนักใจตัวเปแปมตันตัวเปก็จะเป็นหล่นไปหาที่อื่นเนาะแม่นละโดยเฉพาะอย่างยุคนี้สมัยนี้ซ้ำให้มันอยู่ที่กำบัดตรงปกของถึงมาขนาดนักหรอกสมัยมันเดี๋ยวนี้นั่นน่ะแตกไปหน่อยก็ถึงอย่างว่าไม่ตรงปกไอ้หรอเนี่ย
ราะฉะนั้นก็ต้องถือเนี่ยคำว่าสัญญาเนี่ยนะ เอ ครับ อ เป็นตัวดีที่ ทั้ง สุ สั ด ญญาเนี่ยพระพุทธเจ้าว่านักที่สุด เมื่อเฮาสัญญาแล้วเฮาอู้แล้วเฮาแล้ว ครับ กรรมนั่นน่ะจะเต็งหัวเฮา ครับ เพราะเฮาว่ากรรมปากคนกรรมปากลมเนี่ยเป็นปมแก่ยากด่ากันแล้วตัวเปเจียกเฮาขอดใดฝ้ายเฮาขอดใดปอเฮาขอดใด ครับ เมื่อเฮาเตมันก็มีห้อยเหมือนกันตัวเป แน่นครับ กรรมอูคนเนี่ยกรรมอูกรรมสัจจะกรรมสัญญากรรมด่ากรรมแจ้งเนี่ยเฮาด่าแล้วปุ๊บอย่างผมว่าเฮ้อตุปีเนี่ยตุปีฮู้มามันลุ้นว่าผมว่าเฮ้ออะคนๆหนึ่งว่าเฮ้อกันแล้วขอโทษจะได้กระจ่างตัวเพิ่นโทษเด้อเพิ่นขอสุมาเด้อถึงอภัยอย่าโทษอภัยอย่าทานคือกันอย่างได้กระจ่างสุดท้ายมันก็ถือเป็นปมอยู่หั่นน่ะกรรมปากคนเนี่ยเป็นปมแก่ยากเป็นปมอยู่ในใจมันเคยว่าคือกูมันก็ถึงจะว่าแน่นอนมันว่ากูดีมันจะสำนึกแต้มหัวอะ ครับ อืม ตัวนี้โดยเฉพาะเพิ่นว่ากำอูมันนักเนี่ยนักก็คือหยังตัวที่เขาลงคือว่ามันง่ายยากเนาะมัน แม่ ไป น ทางใดก็ดึงกว่าจะง่ายได้มันยังกระจ่างของที่เป็นของนักเนี่ยถ้าเอาไว้บนหัวมันก็จมลง ตัวเฮาก็จะต้องนักไปตัวเองถ้าแม่นว่าเอาไว้วางกับปืนกระจ่างน่ะอย่างกับเป็นโคกเป็นเขียงนี่เฮาง่ายมันก็ตึงนัก เพราะฉะนั้นกำนักคือกำที่มั่นคงเนาะเพิ่นว่ากำว่าหมู่นี้นะครับ กำนักคือกำที่มั่นคง คนเฮาเนี่ยจะเสียจะอยู่ได้จะอยู่ดีจะมีสัจจะวาจาเป็นที่นับถือก็ต้องมีอาศัยหมู่เนี่ยเนาะคำว่าสัญญาเนี่ยนะถ้าคนใดบางคนพอเตอะบางคนถึงจำขนาดนั้นไปแป๊กกับเขาสักเดียดโทแต้มเป็นแต้เล่นเป็นเล่นนี่ลองแป๊กไปสักเดียดดูนะมันจำขนาดนั้นนะบางคนนี่ความจำได้หมายหูสัญญาของมันมีหรอกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็อู้ถูกโลมันก็เรารับศาสดาซ้ำเบิกเรื่องเตรียม แม่น สิทธิได้ถูกได้แม่นละโล ครับ คำว่าสัญญาเนี่ยนักที่สุด ครับสัญญากับสัญญานี่คนละอย่างเนาะ ครับ สัญญาใจอีเหรอเพลงมันเอามาร้องหรือเปล่า ผัวกับเมียสัญญากันว่าฉันจะรักเธอจนตราบชั่วชีวิตนะ อืม ฉันจะรักเธอตลอดฟ้าดินสลายนะอยู่ด้วยกันมีลูกคน เริ่มละเริ่มห้าวหัวกันละใครจับหอมกันละอุ้มใครเข้าหูกันละกับกำสัญญาเก่าไปไหนเนี่ยกำผูกเก่าเอาไว้เหียไหนนะกะหรือกำใส่ไฟก็ไหลน้ำกว้างไอ้อยากมันว่ากัน กำ จุกัน ครับกำหมูนี่มันเป็น มีคนหนึ่งเนาะผมก็ได้ยินอูมานะครับ เปิดกับมาอูผมก็มาหาเปิดกับเป็นศาลาเป็นหยังเนี่ยแกก็มาแก้กันยังว่าก็เป็นแค่ข้าราชการนะก็มาไขมาอูเรื่องภาษามาหายังได้ผมเนี่ยมาแปลงกับผมยังว่าก็ตอนที่ไปเฮียนแปลงภาษามาแกก็มาอยู่ตัวมาอูกันแกกันจะค้นลงเขาแกก็ค้นลงตั้งนี่หมดอ่ะก็มาเวทภาษาด้วยกันแล้วนี่ ครับ ปรากฏว่ามีปราสาทหลังหนึ่งเนาะสมัยตะกอนเนี่ยแกเป็นปราสาทตู้เจ้า ปรากฏว่าขึ้นไปปุ๊บโสดตั้งหลุมเนี่ยมันหนักกว่าโสดตั้งบนโสดตั้งหลุมมันใหญ่กว่าโสดตั้งบนบนว่ากำนี่เพียเป๋งแล้วอันแกกับวัตักว่ะสมัยถ้าเป็นสมัยตะกอนนี่เนี่ยมันได้อีหรอมีแหมคนหนึ่งนะสลามคนหนึ่งเห็นด้วยกันอ่ะเป็นไปตักว่าถ้าเป็นสมัยตะกอนนี่เนี่ยมันได้แล้วนี่ลูกล่ำแม่อีหรอบนว่านะถ้าเป็นสมัยตะกอนนี่เนี่ยมันได้ลูกล่ำแม่ก็พอดีมีสลาคนหนึ่งเปิดก็เป็นเพียครูบาอาจารย์เนาะเป็นข้าราชการก็ว่าสมัยมันเดียวนี่มันเนี่ยได้หมดเพราะว่าหมูนี่มันเสื่อมอีหรอบนว่านะเพราะว่าสิ่งหมูนี่มันเสื่อมก็มาคึดก็เริ่มเสื่อมนี่เป็นอู้คือฟังนะคำว่าคาถาก็เริ่มเสื่อมเพราะยังเสื่อมเพราะคนสมัยมันเดียวมีสัจจะสัญญาไว้เป็นสัญญาเป็นว่านี่ตัวสัจจะเป็นตัวสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นตัวสัจจะเนี่ยคือสัญญามันคงสัญญาเนี่ยมันมาจากคำพุทธศาสนาเพราะว่าจำได้หมายหู้ในเมื่อคนเขาจำได้หมายหู้ดูแล้วก็ลืมเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่นี่มันก็เลยเนี่ยคือจางไปเป็นว่าเพราะฉะนั้นใครจะลักไก่อันยังกะใครจะแม่มยังกะนี่เนี่ยได้เป็นว่าสมัยมันเดียวแต่มันก็มีข้อผิดพลาดของมันเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะสิ่งที่มาด้วยพุทธศาสนาเป็นว่ามันเป็นของคามเพราะฉะนั้นถ้ามันเสียมันก็เสียที่ไผเสียที่เฮารู้บ่ว่านะ นั่น ก็ว่าคึดนี่จะไปโทษได้ทำผิดแล้วจะมาคึดตกคนอื่นนี่เมียพอดีวันนั้นแกก็จะเละมากำนึงหรอกดีเพิ่นว่าอย่างก็ที่นายกสมมาตรที่นายกมาแล้วเฮ็บตกนั่นน่ะแกก็อู้กำมันนั่นนะที่ว่ามันจะตกไผอ่ะมันต้องไปว่าหามันน่ะบ่ว่าหรอกเนี่ยมันเป็นเหตุภัยธรรมชาติแล้วแกอู้นะจะคึดจริงๆอย่างเพิ่นว่า
เนี่ยเพราะฉะนั้นอันยังก็ตามดิถ้าว่าเสียคำว่าสัญญาไปแล้วเนี่ยคำว่าศักดิ์สิทธิ์มันหายไปปุ่นว่านี่ครับอาณาสาระวนาก็จะได้อู้ไปเรื่องคืดมีเป็นร้อยคืดปันคืดเป็นน่ะเขาก็จะได้มาอู้กันนะครับเขาอู้ปันเรื่องชี้แจงเรื่องธรรมะด้วยเรื่องคำเจือนในด้านศาสนาคำเจือนในด้านโบราณของเขาด้วยนั่นนะด้วยนะทุกปีน่ะสิ่งมันเนี่ยเขาจะได้ฟังอย่างอีพ่ออีแม่ฟังรายการจะได้ความรู้หรือจะได้ความกระจ่างแจ้งบางอย่างบางสิ่งที่เขาบ่ได้คู่ได้หันพระอาจารย์สองรูปเพิ่นเอามาอู้กันลูกก็จัดม่วนน่ะสูฟังเด้อเองน่ะสะปะในเรื่องในยางข้อต่อไปครับตะกี้อู้เรื่องนักคือเรื่องเบาพราหมณ์ก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าอันหยังเบาที่สุดพราหมณ์ว่าคำว่าเบาที่สุดนุ่นนี่เหรอสำลีงิ้วใบไม้ร่วงใบไม้แห้งอันนี้เบาที่สุดเพราะมันเบามันลอยลงมาพระพุทธเจ้าว่าโอ้การที่เบาน่ะมันจะอันการปล่อยวางกะการหู้เท่าหู้ทันกะหู้กับการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอันเนี้ยคือเบาที่สุดพระพุทธเจ้าว่านะนี่คือการปล่อยวางมันเป็นยากอย่างตัวเป็นการปล่อยวางสมมาเอาไว้ตึงไอตึงจามช่วงนี้มลภาวะเป็นฟีดก็พอตาผมปึ๊กซึกนี่แสบคอเลยผมรู้ว่าเจ้าได้แสบคอทุกวันอ่ะมาแสบตานะครับตาลุกหมดอ่ะโอ้มาเต่าเชียงไฮ้ตะกี้ผมอู้ไปละกันมาก่อนเขารายการเชียงไฮ้ขึ้น600ปลายกันนะพี่ลำปางเขายัง100ปลาย200ปลายเนาะเอ็นดูเปิดนะตัวพี่คนนี่เป็นฮอบเฮิร์ตนะโอ้โหละอ่อนที่เกิดใหม่ปอดกำลังจะพัฒนานี่นี้จะมาเป็นสปาโลกอันน่ะแต่อู้ถึงเรื่องเบาพามบัดนุ่นหรือว่างิ้วสำลีเบาที่สุดอันนั้นมันเบาแค่ของวัสดุพระพุทธเจ้าว่าเบาที่สุดคือการเบาใจคือการปล่อยวางการปล่อยวางสิ่งนั้นจะเป็นปัญหากับเฮาน่าจะเป็นที่เบาที่สุดครับไปอู้ไปกำเนิดหลวงพ่ออำเภอโทรมาอย่างพวกนี้ครับครับผมเนี่ยการปล่อยวางสถาบันดาผมไม่พี่น้องนะการที่เฮาได้ปล่อยวางเนี่ยยังพุทธเจ้าถึงว่าเบาที่สุดเฮาลองเกิดบ่เตอะสถาทั้งหลายอันยังกระจ่างที่มันแล้วมันสิ้นมันสุดมันหมดความกังวลในด้านจิตใจไปเนี่ยคนเฮาก็จะเกิดความเบาใจนี่นะอันนั้นก็ตามที่เคยผูกพันกันมาจินได้ก็ตามจัดได้ก็ตามที่เป็นความผูกพันกันโดยเฉพาะความผูกพันเนี่ยนะถ้าเฮาตัดขาดสละมันได้มันเนี่ยคือคนเฮาเนี่ยก็ตัวเองเขาเลยตุบิทันอยู่ที่หลวงพ่อครับเปรียบเสมือนดังหยังเฮาลองคือว่าลูกตุ้มที่มัดตีนแข็งนักโทษมันนักหรอจะไปไหนก็จะเป็นเราได้เอามันไปตัวสละเสียงก็จะเป็นจะต้องได้หลากไปด้วยไปด้วยฉะนั้นแต่ถ้าคนเขาสละมันไปแล้วปุ่นโดดไปแล้วเขาจะรู้สึกถึงความเบารู้สึกถึงความบางรู้สึกถึงความโล่งอกโล่งใจความนักอกนักใจมันหายไปเนี่ยนะความที่ว่าเบาที่สุดก็คืออย่างก็คือการสละการสละคือการอย่างคือการปล่อยวางนี่มันก็จะเกิดความเบาเนี่ยสถาบันดาพ่อแม่พี่น้องกูสิ่งกูยังมันมีความสภาวะของมันหรอสถาทั้งหลายกูสิ่งกูยังนี่นะมันมีความเป็นสภาวะของมันสภาวะติดของแห่งห้องหัวใจกันเนี่ยคือคนเขานักใจในสภาวะที่เขาได้ติดได้คลองมันเนาะเขาชละไปมหาบุญช่วยกำลังบรรยายอยู่เนี่ยใจตั้งใจฟังว่าโอ้การสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็มานั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกวางอารมณ์รอบด้านนี่เป็นการกับรถได้แม่ยิ่งถ้วย3ทับบนมือซ้ายตั้งกายของเราให้ตรงแล้วก็หลับตาทำไมต้องหลับตาอ้าวมันเป็นธรรมเนียมปิดหูซ้าย
นี้ไปหาคนนี้วันนั้นไปหาคนนั้นไม่มีคือนาทานเป็นเรื่องของบาปอกุศลกรรมลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามลูกใครเมียใครวันนี้ไปหาคนนี้วันนั้นไปหาคนนั้นไม่มีคือมีแปรเป็นที่หวาดระแวงของคนทั้งหลายต้องหลีกย่องไปนี่คนประเภทนี้ก็เรียกว่ายินดีไม่ได้ทำความชั่วตราบใดถ้าความชั่วมันยังไม่ส่งผลคนเหล่านี้เขาจะไม่รู้สึกตัวแต่เมื่อบาปอกุศลส่งผลคนชั่วเหล่านี้เขาจะได้รู้สึกตัวว่าโอ้ไม่น่าทำเลยไม่น่ากระทำเลยกล่าวใส่ร้ายป้ายสีกันส่อเสียดกันยุให้รำตำให้รั่วเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กล่าวให้เป็นเรื่องเดี๋ยวนี้โลกใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นทางอินเทอร์เน็ตโฆษณาใส่ร้ายป้ายสีซึ่งเป็นบุคคลที่อื่นๆเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปดูไปเห็นเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องการสร้างกรรมทำบาปทั้งนั้นคนเราถ้ามันขาดหิริโอตตัปปะแล้วมันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นใส่ร้ายป้ายสีคนนี้ไอ้คนที่จุดชนวนเริ่มต้นนี่แหละคือเป็นการสร้างบาปกรรมโดยไม่รู้ตัวเดี๋ยวนี้โลกแซดโลกลายสายโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นโลกที่ไร้พรมแดนและตอนนี้พอข่าวปุ๊บลงเว็บลงเฟซบุ๊กลงไลน์กันปั๊บเดียวก็ไปได้ทั่วโลกแล้วและคนที่มีความผิดแต่มันไม่ใช่ความจริงจะไปตามแก้ข่าวได้ยังไงมันก็เป็นตราบาปที่ฝังไว้ในโลกเนี่ยไอ้ความเจริญถ้ามันเจริญมากมันก็ทำลายไวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปแล้วเราก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ยังไงก็ตามเราก็ให้เข้าใจเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องการกระทำความดีความชั่วเราก็ต้องมีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้นำเรื่องพุทธวจนะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเกี่ยวกับเรื่องของกามในคัมภีร์มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัญนาถที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่ากาเมหิโลกัสสมินะอัตถิติติความอิ่มด้วยกามทั้งหลายไม่มีในโลกความอิ่มพอต่อกามอย่าถามหาถึงได้มามากเวียนไม่เวียนหนีกามมากมายไม่สิ้นความยินดีดุจอัคคีมิเบื่อต่อเชื้อเพลิงโลกหลงกามได้นี่อยากมีนั่นต้องประจันรันพลุ่งกันยุ่งเหยิงยามได้เขาเมามันแสนบันเทิงความรื่นเริงย่อยยับพร้อมกับกามมันเป็นเรื่องจริงนะความอิ่มเนี่ยอติติเนี่ยแปลว่าความอิ่มไม่มีในความต้องการความปรารถนาไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อนะไฟเนี่ยไม่อิ่มด้วยเชื้อสิ่งต่างๆทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำกันเพราะว่าในโลกนี้คนไม่มีปัญญาก็ย่อมไม่มองเห็นละแต่คนมีปัญญาเขามองเห็นนะเรื่องของกามเรื่องของเหตุให้เกิดทุกข์หรือเรียกชื่อเอียงว่าสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์มันเป็นทุกข์ที่เกิดในปัจจุบันแล้วมันจะตามส่งผลภายภาคเบื้องหน้าคนที่ผิดศีลเรื่องกามโอ้ทนทุกข์ทรมานชาตินี้มีความสุขเฉพาะสัมผัสที่เราได้เรามีเราเป็นแต่มันจะไปหมกไหมอยู่ในนรกหาประมาณมิได้อย่างเรื่องท่านพระอานนท์เถระท่านพระอานนท์เถระเนี่ยในอดีตชาติเคยเป็นช่างทองก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยแต่คนรวยคนมีก็คือเจ้าของร้านทอง
นายช่างทองเป็นช่างประดิษฐ์ทำทองเป็นเครื่องประดับสวยงามไปเจอลูกสาวเศรษฐีไปเจอลูกสาวนายช่างทองแล้วก็ไปประพฤติผิดศีลกาเมนะประพฤติผิดศีลกาเมแล้วก็ตอนแรกนะไปลักลอบพบหาสมาคมเสพสังวาสกันตัวนี้มันเป็นตัวกาเมโทษหนักเนี่ยญาติโยมท่านบอกว่าตกนรกหาประมาณมิได้เมื่อสิ้นอายุไขตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มาเป็นผู้หญิงแล้วก็มาเป็นกระเทยเนี่ยนี่เศษกรรมนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงปรารถนาเป็นผู้ชายแล้วต้องไปเป็นกระเทยไม่ใช่นั่นมันเศษกาเมสุมิจฉาจารต่างหากมาเกิดเป็นผู้หญิง500 ชาติมาเกิดเป็นกระเทยอีก7 ชาติแล้วจึงกลับมาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์โอ้ดูสิญาติโยมนี่ผิดศีลกามนะกามทั้งหลายมีสุขน้อยมีทุกข์มากเราไปเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกอันที่จริงเป็นเรื่องของอนิจจังเรื่องของความไม่จีรังยั่งยืนทั้งนั้นแต่ถ้าผู้เห็นโทษแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยความอิ่มในกามไม่มีเพราะฉะนั้นเรื่องของกามเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสอุปมาเปรียบเทียบเหมือนแม่น้ำว่านัตถิตันหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มีแม่คงคานาทีมีคราวแห้งพล่องหน้าแรงเต็มเร่าข่าววัดสารตันหาของคนนี้ไม่มีการพล่องเนิ่นนานทุกฤดูไม่รู้พอเพราะตันหาหากได้ให้เต็มยากถึงว่าได้มามากยังอยากขอตัดรากมันตันหาอย่ารังรอเหมือนขุดต่อต้นไม้ให้หมดไปเรื่องของตันหาเนี่ยทำยังไงจึงจะไม่ให้มันวิ่งเต้นแม่น้ำเจ้าพระยาว่ามันกว้างใหญ่มันก็มีเวลาขึ้นเวลาลงนะขึ้นเวลาเท่านั้นลงเวลาเท่านั้นทะเลว่ามันกว้างใหญ่มันก็มีเวลาขึ้นเวลาลงนี่แสดงว่านาทีทะเลมันก็ยังมีข่าวขึ้นข่าวลงแต่ตัณหาของคนละญาติโยมลองคิดดูนะอายุน้อยกิเลสน้อยอายุมากกิเลสมาก70 แล้วตัวตัณหายังไม่ยอมลดเลยเรื่องกลัวตัณหาเนี่ยเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจึงจะตัดรากถอนโคนตัวตัณหาตัวนี้อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องพระธรรมคำสอนเรื่องอริยสัจธรรมนะอริยสัจธรรมธรรมอันเป็นความจริงที่พระอริยเจ้าเข้าถึงหรือธรรมที่ห่างไกลจากข้าศึกคือกิเลสเรียกว่าอริยสัจธรรมเป็นพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วการเกิดของเราจะไม่มีอีกแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำลายตัวตัณหาตัดรากมันแล้วการเกิดมันก็จะไม่มีถ้าเรามีความเกิดอยู่ขันธ์คือความทุกข์มันต้องตามมาเพราะฉะนั้นการที่จะดับตัวตัณหาตัวทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นแล้วพระองค์ทรงรู้แจ้งแทงตลอดแล้วเวลาพระองค์ไปแสดงแก่เบญจวัคคีย์นู่นที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีไปโปรดเบญจวัคคีย์เบญจวัคคีย์ก็ยังติดลัทธิเก่าว่าคนจะพ้นทุกข์มันต้องทรมานตนให้ทุกข์ที่สุดแล้วมันจึงจะพ้นทุกข์เหมือนคนเป็นหนี้จะพ้นหนี้ต้องหาเงินใช้หนี้จึงจะพ้นหนี้แต่อันนี้พระองค์เลิกละความเพียรเวียนมาเสวยพระกยาหารการบรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมจะมีได้อย่างไร
พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแก่เบญจวัคคีย์ว่าเบญจวัคคีย์เราได้ตรัสรู้แล้วเบญจวัคคีย์ไม่เชื่อเมื่อไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็เลยทูลถามว่าเรื่องนี้เราเคยตรัสแก่เธอที่ไหนบ้างไหมบอกว่าไม่เคยถ้าอย่างนั้นเราก็ไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกันเถิดสถานที่พระพุทธเจ้าพบเบญจวัคคีย์ตรงนี้แหละญาติโยมเรียกว่าเจ้าคันธีสถูปแล้วพระองค์ก็พาเบญจวัคคีย์ไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันตรงนั้นเป็นสถานที่ร่มรื่นใบไม้น้ำใสใบไม้เขียวอากาศร่มรื่นห่างจากเจ้าคันธีสถูปเนี่ยไปประมาณ500 เมตรเสร็จแล้วพระองค์ก็พาเบญจวัคคีย์ไปแสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันพระองค์ได้ทรงแสดงทางสุดโต่งทางสุดโต่งคือทางที่บรรพชิตไม่ควรเดิน1กามสุขขันลิกานุโยคการประกอบตนพัวพันให้อยู่ในกามไม่ใช่ทางออกจากทุกข์2อัตตกิลมัฏฐานุโยคะการทรมานร่างกายของตนก็ไม่ใช่ทางตรัสรู้นี่เป็นทางสุดโต่งแต่ทางตรัสรู้น่ะพระองค์ได้ทรงแสดงทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางเป็นเส้นทางที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์เนี่ยพระองค์ทรงแสดงแก่เบญจวัคคีย์เบญจวัคคีย์ตั้งใจฟังว่าอีทางโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังนะก่อนที่จะแสดงเรื่องทุกข์ว่าการตรัสรู้ธรรมเนี่ยเกิดขึ้นพระองค์เดินตามทางอริยมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกก็คือเห็นในหลักอริยสัจธรรม4ประการ1ไปเห็นอะไรเห็นถูกเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการเมื่อไปเห็นถูกมันก็ละความเห็นผิดเห็นอะไรเห็นทุกข์อะไรคือตัวทุกข์รูปประธรรมนามธรรมเนี่ยร่างกายและจิตใจเนี่ยคือตัวทุกข์แหละที่เรานั่งเรายืนเราเดินเรานอนอยู่เนี่ยคือตัวทุกข์นี่คือรูปธรรมส่วนนามธรรมก็คือความคิดความนึกจิตใจนะเขาเรียกว่านามเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์เนี่ยเรียกว่าเห็นอริยสัจจะว่าความทุกข์นี่มันเกิดมาจากอะไรโอ้ความทุกข์มันเกิดมาจากเหตุคือสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ความยินดีความทะเยอทะยานไม่มีเราก็อยากมีเหมือนเขาอย่างเนี้ยญาติโยมอุปมาเปรียบเทียบเหมือนหนุ่มสาวไม่มีแฟนก็อยากมีแฟนเมื่อแต่งงานมีแฟนแล้วมันไม่ใช่ความสุขมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นแหละลูกหลานเกิดขึ้นมาแล้วก็ทุกข์2ยังไม่พอมาทุกข์3อีกทุกข์ในการแสวงหาเงินหาทองมาเลี้ยงเยียวยาเพื่อจะรักษาขันธ์อันนี้นั่นคือตัวสมุทัยคือความทะเยอทะยานเนี่ยมันเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อได้มาแล้วทุกข์ในการรักษาเยียวยาว่าทำยังไงความสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับเราไปนานๆเนี่ยตัวสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็ตัวสมุทัยเนี่ยมันเป็นเหตุตัวทุกข์ตัวรูปตัวนามเนี่ยมันเป็นตัวผลเมื่อเรารู้ทุกข์ต้องสาวไปหาเหตุคือสมุทัยและสมุทัยมันเกิดเราจะดับทุกข์ไม่ใช่ไปดับรูปดับนามมันต้องดับตัวสมุทัยเขาเรียกนิโรธนิโรธแปลว่าดับทุกข์ดับทุกข์ว่าดับรูปดับนามเนี่ยความดับทุกข์ไม่ใช่ไปดับตัวรูปตัวนามมันต้องดับเหตุให้เกิดทุกข์อะไรหนอเป็นเหตุทำให้ขอความนอบน้อมจงมีตามส่งผลภายภาคเบื้องหน้าคนที่ผิดศีลเรื่องกามโอ้ทนทุกข์ทรมานชาตินี้มีความสุขเฉพาะสัมผัสที่เราได้เรามีเราเป็นแต่มันจะไปหมกไหมอยู่ในนรกหาประมาณมิได้
อย่างเรื่องท่านพระอานนท์เถระ ท่านพระอานนท์เถระเนี่ยในอดีตชาติเคยเป็นช่างทองช่างทองก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยแต่คนรวยคนมีก็คือเจ้าของร้านทองนายช่างทองเป็นช่างประดิษฐ์ทำทองเป็นเครื่องประดับสวยงามไปเจอลูกสาวเศรษฐีไปเจอลูกสาวนายช่างทองแล้วก็ไปประพฤติผิดศีลกาเมนะประพฤติผิดศีลกาเมแล้วก็ตอนแรกนะไปลักลอบพบหาสมาคมเสพสังวาสกันตัวนี้มันเป็นตัวกาเมโทษหนักเนี่ยญาติโยมท่านบอกว่าตกนรกหาประมาณมิได้เมื่อสิ้นอายุไขตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มาเป็นผู้หญิงแล้วก็มาเป็นกระเทยเนี่ยนี่เศษกรรมนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงปรารถนาเป็นผู้ชายแล้วต้องไปเป็นกระเทยไม่ใช่นั่นมันเศษกาเมสุมิจฉาจารต่างหากมาเกิดเป็นผู้หญิง500 ชาติมาเกิดเป็นกระเทยอีก7 ชาติแล้วจึงกลับมาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์โอ้ดูสิญาติโยมนี่ผิดศีลกามนะกามทั้งหลายมีสุขน้อยมีทุกข์มากเราไปเห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกอันที่จริงเป็นเรื่องของอนิจจังเรื่องของความไม่จีรังยั่งยืนทั้งนั้นแต่ถ้าผู้เห็นโทษแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยความอิ่มในกามไม่มีเพราะฉะนั้นเรื่องของกามเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสอุปมาเปรียบเทียบเหมือนแม่น้ำว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีแม่คงคานาทีมีคราวแห้งพล่องหน้าแรงเต็มเร่าข่าววัดสารตัณหาของคนนี้ไม่มีการพล่องเนิ่นนานทุกฤดูไม่รู้พอเพราะตัณหาหากได้ให้เต็มยากถึงว่าได้มามากยังอยากขอตัดรากมันตัณหาอย่ารังรอเหมือนขุดต่อต้นไม้ให้หมดไปเรื่องของตัณหาเนี่ยทำยังไงจึงจะไม่ให้มันวิ่งเต้นแม่น้ำเจ้าพระยาว่ามันกว้างใหญ่มันก็มีเวลาขึ้นเวลาลงนะขึ้นเวลาเท่านั้นลงเวลาเท่านั้นทะเลว่ามันกว้างใหญ่มันก็มีเวลาขึ้นเวลาลงนี่แสดงว่านาทีทะเลมันก็ยังมีข่าวขึ้นข่าวลงแต่ตัณหาของคนละญาติโยมลองคิดดูนะอายุน้อยกิเลสน้อยอายุมากกิเลสมาก70 แล้วตัวตัณหายังไม่ยอมลดเลยเรื่องกลัวตัณหาเนี่ยเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจึงจะตัดรากถอนโคนตัวตัณหาตัวนี้อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องพระธรรมคำสอนเรื่องอริยสัจธรรมนะอริยสัจธรรมธรรมอันเป็นความจริงที่พระอริยเจ้าเข้าถึงหรือธรรมที่ห่างไกลจากข้าศึกคือกิเลสเรียกว่าอริยสัจธรรมเป็นพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วการเกิดของเราจะไม่มีอีกแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำลายตัวตัณหาตัดรากมันแล้วการเกิดมันก็จะไม่มีถ้าเรามีความเกิดอยู่ขันธ์คือความทุกข์มันต้องตามมาเพราะฉะนั้นการที่จะดับตัวตัณหาตัวทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นแล้วพระองค์ทรงรู้แจ้งแทงตลอดแล้วเวลาพระองค์ไปแสดงแก่เบญจวัคคีย์นู่นที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีไปโปรดเบญจวัคคีย์เบญจวัคคีย์ก็ยังติดลัทธิเก่าว่าคนจะพ้นทุกข์
มันต้องทรมานตนให้ทุกข์ที่สุดแล้วมันจึงจะพ้นทุกข์เหมือนคนเป็นหนี้จะพ้นหนี้ต้องหาเงินใช้หนี้จึงจะพ้นหนี้แต่อันนี้พระองค์เลิกละความเพียรเวียนมาสวยพระกยาหารการบรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมจะมีได้อย่างไรพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแก่เบญจวัคคีย์ว่าเบญจวัคคีย์เราได้ตรัสรู้แล้วเบญจวัคคีย์ไม่เชื่อเมื่อไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็เลยทูลถามว่าเรื่องนี้เราเคยตรัสแก่เธอที่ไหนบ้างไหมบอกว่าไม่เคยถ้าอย่างนั้นเราก็ไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกันเถิดสถานที่พระพุทธเจ้าพบเบญจวัคคีย์ตรงนี้แหละญาติโยมเรียกว่าเจ้าคันธีสถูปแล้วพระองค์ก็พาเบญจวัคคีย์ไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันตรงนั้นเป็นสถานที่ร่มรื่นใบไม้น้ำใสใบไม้เขียวอากาศร่มรื่นห่างจากเจ้าคันธีสถูปเนี่ยไปประมาณ500 เมตรเสร็จแล้วพระองค์ก็พาเบญจวัคคีย์ไปแสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันพระองค์ได้ทรงแสดงทางสุดโต่งทางสุดโต่งคือทางที่บรรพชิตไม่ควรเดิน1กามสุขขันลิกานุโยคการประกอบตนพัวพันให้อยู่ในกามไม่ใช่ทางออกจากทุกข์2อัตตกิลมัฏฐานุโยคะการทรมานร่างกายของตนก็ไม่ใช่ทางตรัสรู้นี่เป็นทางสุดโต่งแต่ทางตรัสรู้น่ะพระองค์ได้ทรงแสดงทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางเป็นเส้นทางที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์พระองค์ทรงแสดงแก่เบญจวัคคีย์เบญจวัคคีย์ตั้งใจฟังว่าอีทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังนะก่อนที่จะแสดงเรื่องทุกข์ว่าการตรัสรู้ธรรมเนี่ยเกิดขึ้นพระองค์เดินตามทางอริยมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกก็คือเห็นในหลักอริยสัจธรรม4ประการ1ไปเห็นอะไรเห็นถูกเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการเมื่อไปเห็นถูกมันก็ละความเห็นผิดเห็นอะไรเห็นทุกข์อะไรคือตัวทุกข์รูปประธรรมนามธรรมเนี่ยร่างกายและจิตใจเนี่ยคือตัวทุกข์แหละที่เรานั่งเรายืนเราเดินเรานอนอยู่เนี่ยนี่คือตัวทุกข์นี่คือรูปธรรมส่วนนามธรรมก็คือความคิดความนึกจิตใจนะเขาเรียกว่านามเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์เนี่ยเรียกว่าเห็นอริยสัจจะว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรโอ้ความทุกข์มันเกิดมาจากเหตุคือสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ความยินดีความทะเยอทะยานไม่มีเราก็อยากมีเหมือนเขาอย่างเนี้ยญาติโยมอุปมาเปรียบเทียบเหมือนหนุ่มสาวไม่มีแฟนก็อยากมีแฟนเมื่อแต่งงานมีแฟนแล้วมันไม่ใช่ความสุขมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นแหละลูกหลานเกิดขึ้นมาแล้วก็ทุกข์2ยังไม่พอมาทุกข์3อีกทุกข์ในการแสวงหาเงินหาทองมาเลี้ยงเยียวยาเพื่อจะรักษาขันธ์อันนี้นั่นคือตัวสมุทัยคือความทะเยอทะยานเนี่ยมันเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อได้มาแล้วทุกข์ในการรักษาเยียวยาว่าทำยังไงความสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับเราไปนานๆเนี่ยตัวสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็ตัวสมุทัยเนี่ยมันเป็นเหตุตัวทุกข์ตัวรูปตัวนามเนี่ยมันเป็นตัวผลเมื่อเรารู้ทุกข์ต้องสาวไปหาเหตุคือสมุทัยและสมุทัยมันเกิดเราจะดับทุกข์ไม่ใช่ไปดับรูปดับนามมันต้องดับตัวสมุทัยเขาเรียกนิโรธนิโรธแปลว่าดับทุกข์ดับทุกข์ว่าดับรูปดับนามเนี่ยความดับทุกข์ไม่ใช่ไปดับตัวรูปตัวนามมันต้องดับเหตุให้เกิดทุกข์อะไรหนอเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์ต้องเจริญอริยมรรคเนี่ยอริยมรรคมีองค์8ทางอันเป็น
ปราศจากข้าศึกนะอริยมรรคมีองค์8ทางอันปราศจากกิเลสอันเป็นเหตุห่างไกลจากข้าศึก8ประการก็คือยกสัมมาทิฏฐิขึ้นมาก่อนเห็นชอบก็คือมาเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการมาเห็นทุกข์เนี่ยโอ้ยเกิดมาก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์วิบัติพัดพรากจากของรักก็เป็นทุกข์ประสบพบหากับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาก็เป็นทุกข์โดยสรุปแล้วขันธ์ห้าคือรูปคือนามเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์โอ้มันเป็นอย่างนี้จริงๆพระพุทธเจ้าทรงแสดงทุกขังอริยสัจจังคือทุกขอริยสัจจะให้เบญจวัคคีย์ฟังว่าทุกเนี่ยพระพุทธเจ้าได้กำหนดรู้แล้วทุกขังปริญเยยะทุกเนี่ยพระองค์ได้กำหนดรู้แล้วทุกเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ทุกขังปริญญาตันติทุกอันพระองค์ได้กำหนดรู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์จริงๆเนี่ยทุกขังปริญญาตันติเนี่ยเป็นทุกข์จริงๆรูปก็เป็นทุกข์นามก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์จริงๆไงลองดูทีนั่งใหม่ๆเนี่ยสุขหรือทุกข์ไอ้ความที่เราคิดว่านั่งใหม่ๆเป็นสุขแต่พอนั่งไปนานๆไม่เปลี่ยนไม่พลิกมันก็เป็นทุกข์ถามว่าใครทุกข์มันไม่มีใครมันเป็นรูปทุกข์นามทุกข์แต่เราเข้าใจผิดคิดว่าที่นั่งคือเรานั่งนี่คือตัวเข้าใจผิดไม่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงเข้าใจผิดคิดว่านั่งคือเรานั่งที่เอากายนั่งว่าเป็นเราไปยึดผิดเนี่ยยึดผิดว่าเป็นเรานั่งพอยึดผิดว่าเป็นเรานั่งพอนั่งเป็นทุกข์มันไม่ได้ทุกข์แต่กายใจเราทุกข์ด้วยเพราะว่าก้นของเราเนี่ยว่าเราเป็นทุกข์ไปยึดกายว่าเป็นทุกข์นี่จึงบอกว่าไม่รู้ตามความเป็นจริงเมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงแล้วเราก็ปรารถนาการเปลี่ยนไอ้ตัวปรารถนาการเปลี่ยนตัวนี้เรียกว่าตัณหาไอ้ที่นั่งคือตัวทุกข์นะตัวรูปตัวนามก็คือตัวทุกข์เพราะว่ามันทนอยู่ไม่ได้พอมันเป็นทุกข์เราก็ปรารถนาการเปลี่ยนนี้คือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ใหม่ที่นั่งก็คือตัวทุกข์นั่งพลิกซ้ายก็คือทุกข์นั่งพลิกขวาก็เป็นตัวทุกข์ปรารถนาการเปลี่ยนถามว่าที่นั่งก็คือตัวทุกข์เราก็ไม่ได้กำหนดรู้เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเราก็ปรารถนาการเปลี่ยนพลิกซ้ายย้ายไปพลิกขวาดีกว่าเห็นไหมไอ้ตัวปรารถนาการเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่าสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใหม่พอเปลี่ยนพลิกซ้ายย้ายไปพลิกขวาอย่างนี้เข้าท่ายินดีในทุกข์ไม่เห็นโทษตามความเป็นจริงว่าเปลี่ยนไปแล้วความทุกข์มันน้อยลงเลยสำคัญทุกข์ว่าเป็นสุขพอเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นทุกข์แล้วก็พอเป็นทุกข์ทำยังไงแล้วก็เปลี่ยนพลิกซ้ายย้ายมาพลิกขวาตัวนี้แหละญาติโยมที่เราจะต้องทำความเข้าใจถูกพลิกซ้ายย้ายมาพลิกขวาทำความเข้าใจถูกการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องของมารแต่สติปัญญาเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริงการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการพัฒนาจิตใจให้มันไวต่อการรับรู้พระองค์ทรงแสดงว่าอีทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยปหาตัพพันติภิกษุทั้งหลายสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นะเป็นธรรมที่ควรละปหาตเป็นคนที่ควรประหารน่ะประหารก็คือเป็นธรรมที่ควรละทำไมเป็นธรรมที่ควรละเพราะว่ามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อีทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยปหีนันติสมุทัยเราตถาคตได้ละแล้วภิกษุทั้งหลายเบญจวัคคีย์ตั้งใจฟังการดับทุกข์การดับทุกข์ไม่ใช่ไปดับรูปดับนามการดับทุกข์เนี่ยมาดับเหตุให้เกิดทุกข์ต่างหาก
คือตัวผลคือตัวรูปตัวนามคือตัวทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากตัวสมุทัยตัวสมุทัยเป็นปัจจุบันเหตุตัวรูปตัวนามเป็นอนาคตผลถ้าปัจจุบันเนี่ยเราดับตัวสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์อันเป็นตัวเหตุให้เกิดตัวรูปตัวนามถามว่าอนาคตผลคือรูปนามตัวทุกข์มันจะมาจากไหนการกำหนดรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงเรียกว่าดับเหตุให้เกิดทุกข์การมากำหนดรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงนี่เรียกว่าดับเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อปัจจุบันในเหตุคือสมุทัยไม่เกิดถามว่าอนาคตผลอันเป็นตัวรูปตัวนามนี่มันจะมาจากไหนไม่มีเพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาเนี่ยการเจริญอริยมรรคมีองค์8จึงชื่อว่าเป็นทางดับทุกข์นะดับตอนไหนพอสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกไปรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงขณะใดมันไม่ใช่เป็นเรานะนั่งเป็นรูปนั่งยืนเป็นรูปยืนเดินเป็นรูปเดินนอนเป็นรูปนอนมันไม่ใช่เรานะที่นั่งไม่ใช่เรานั่งยืนไม่ใช่เรายืนเดินไม่ใช่เราเดินนอนไม่ใช่เรานอนมันเป็นรูปนะรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนเวลายืนเดินนั่งนอนเป็นทุกข์ปัญญาเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นน่ะปัญญาเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นชื่อว่ามันทางดับทุกข์มันเลยถอนทุกข์เมื่อตัวสมุทัยไม่เกิดอนาคตผลแล้วก็ไม่ต้องพูดละรูปนามเป็นตัวอนาคตมันก็เกิดไม่ได้รูปนามอันเป็นตัวทุกข์มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยเหตุคือสมุทัยการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรนะสติเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริงการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้อย่าไปคิดว่าเราต้องทำอย่างนั้นเราต้องทำอย่างนี้เนี่ยสมุทัยพระพุทธเจ้าบอกเป็นจวัคคีย์ว่าทุกขสมุทัยโยปหีนันติบอกว่าสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เราตถาคตได้ละแล้วอีทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโธสัจจิกาตัพพันตินิโรธเป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้งนิโรธก็คือไปดับเหตุให้เกิดทุกข์มันจะดับโดยวิธีไหนอย่างพระพุทธเจ้าบอกเป็นจวัคคีย์อีทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโธสัจฉิกตันติเราได้ทำให้แจ้งแล้วการทำให้แจ้งก็คือเจริญสัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นถูกเห็นรูปเห็นนามตามความเป็นจริงไม่ใช่เห็นรูปเห็นนามโดยความเป็นเราเห็นกายว่าเป็นเราเห็นจิตว่าเป็นเราอย่างนี้เรียกว่าไม่เห็นตามความเป็นจริงเพราะมันยังไม่ได้ละความเห็นผิดเห็นรูปเห็นนามตามความเป็นจริงเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์มันไม่ได้ทุกข์แต่รูปแต่นามนะถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราเป็นทุกข์ตามด้วยแต่ถ้าเรารู้ความจริงมันก็ละความเห็นผิดนะละความเห็นผิดเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเมื่อนั่งเป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของรูปเป็นทุกข์มันไม่ใช่คนใช่สัตว์ไม่ใช่เราแล้วมันเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์ถ้าเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์มันก็ถอนคำว่าตัวเราของเราเมื่อถอนคำว่าตัวเราของเรานั่นแหละทุกขานิโรโธสัจฉิกตันติบอกว่านิโรธเราได้ทำให้แจ้งแล้วการที่เราเจริญสัมมาทิฏฐิมารู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงนี่ชื่อว่าดับเหตุให้เกิดทุกข์คือนิโรธนั่นเองการเจริญอริยมรรคไม่ใช่เกิดทีละอย่างสองอย่างมันเกิดพร้อมกันนะการเจริญอริยมรรคเนี่ยมีสติกำหนดรู้รูปรู้นามรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงจะเป็นรูปเดินมันก็ชื่อว่าไปรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงนะมันไปรู้รูปนะไปรู้ทุกข์
สติปัญญาไปรู้ทุกขณะใดก็ดับสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกขณะนั้นหมายความว่าสติปัญญาเกิดสมุทัยคือตัวหาอันเป็นบาปอกุศลก็เกิดไม่ได้กำหนดรู้ทุกชื่อว่าละสมุทัยชื่อว่าทำให้แจ้งนิโรธเนี่ยเรียกว่าเจริญมรรคท่านบอกว่ามรรคสี่เนี่ยอริยมรรคมันเกิดพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังแต่ถ้าเราพูดธรรมะเหมือนมันเกิดขึ้นทีละอย่างสองอย่างว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะอาศัยสมุทัยสมัยทุทัยเกิดก็เพราะนี่เหตุให้เกิดทุกข์นิโรธทำทางดับทุกข์มรรคคือข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ถ้าพูดไปแล้วเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นทีละอย่างสองอย่างแต่การเจริญอริยมรรคนะเมื่อเห็นทุกข์นั่นชื่อว่าละเหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัยการกำหนดรู้ทุกข์ชื่อว่าทำให้แจ้งนิโรธการกำหนดรู้ทุกข์ชื่อว่าเจริญอริยมรรคนี้ชื่อว่าเหตุทางเข้าไปสู่ความดับทุกข์การเจริญอริยมรรคคือสัมมาทิฏฐิเห็นถูกนะเห็นถูกก็คือเห็นในหลักอริยสัจธรรมสี่ประการเมื่อเราเห็นความจริงแล้วมันก็ละความเห็นผิดนี่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเมื่อเห็นถูกแล้วก็สัมมาสังกัปปะก็ดำริถูกดำริถูกก็คือดำริออกจากกามเนี่ยดำริออกจากกามดำริออกจากความพยาบาทดำริออกจากความเบียดเบียนนี่เป็นสัมมาสังกัปปะคือความดำริเป็นเรื่องความสุขความทุกข์เรื่องอะไรต่างๆนี่ไม่มีแหละสัมมาสังกัปปะคือดำริคือคิดไปในทางที่ถูกว่ากามมันเป็นที่มาของทุกข์ความพยาบาทเบียดเบียนฆ่าข่มเหงกระเดงร้ายมันก็เป็นที่มาของทุกข์ความเบียดเบียนก็เป็นที่มาของทุกข์พระอริยเจ้าจึงละความดำรินะดำริถูกสัมมาวาจาการกล่าววาจาชอบการกล่าววาจาชอบก็คือการกล่าววาจาที่เว้นวจีทุจริตแล้วก็กล่าวแต่วาจาสุจริตนั้นเรียกว่าสัมมาวาจาคือเราจะพูดจะจาสิ่งใดต้องคิดก่อนแล้วจึงพูดไม่จะพูดแล้วมาคิดทีหลังการพูดต้องประกอบด้วยจิตอันเมตตาจะเรียกว่าสัมมาวาจาถ้าเราพูดดีมันก็ละชั่วสัมมากัมมันตะการงานชอบคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดทางกามแล้วก็ทำการงานแต่การสุจริตไม่ฆ่าไม่ลักไม่เบียดเบียนนั่นก็เป็นสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบคือเว้นจากการค้าขายไม่ชอบทำห้าอย่างที่เรียกว่ามิจฉาวณิชชาค้าขายสุราค้าขายอาวุธค้าขายยาพิษค้าขายสัตว์เพื่อฆ่าค้าขายมนุษย์อย่างเนี้ยถามว่าผิดศีลมันไม่ผิดศีลหรอกแต่ว่ามันเป็นการสนับสนุนให้เขาผิดศีลนี่ก็เรียกว่ามิจฉาวณิชชาอุบาสกอุบาสิกาไม่ควรกระทำแต่ถ้าทำแล้วก็ค่อยละเลิกวางนะค่อยเป็นค่อยไปเพราะอาชีพเราจะทิ้งเลยก็ไม่ได้นะเราก็ค่อยละเลิกวางละไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่เกื้อกูลแต่การประพฤติธรรมเลยอุบาสกอุบาสิกาไม่ควรกระทำมิจฉาวณิชชาเลี้ยงชีวิตสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสี่แล้วก็กายทุจริตสามนั่นเรียกว่าสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะก็เพียรชอบเพียรละความชั่วทำความดีแล้วก็เพียรเจริญกุศลธรรมให้เกิดแล้วก็เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วเจริญมากขึ้นอย่างสติปัญญาตอนแรกมันก็หลงก็ลืมใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกญาติโยมสติปัญญามันหลงลืมมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปทุกข์กับมันเพราะสติมันก็เป็นอนัตตาปัญญาก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เมื่อมันหลงลืมมันเป็นเรื่องของมันตั้งสติหมายว่าต่อนี้จากนี้ไปจะไม่ให้หลงลืมนั่นก็เรียกว่าความเพียรพยายามละความชั่วแล้วก็เพียรรักษากุศลที่เกิดแล้วสติเกิดให้ระลึกรู้แล้วก็ถ้ามันหลงลืมต่อจากนี้ไปตั้งใจเลยจะไม่ให้หลงลืมการตั้งสติเพื่อไม่ให้หลงลืมก็เรียกว่า
เรียกว่าอนุรักษณาประทานคือเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นตัวอย่างนี้เรียกว่าสัมมาวายามะเพียรชอบเพียรละบาปบำเพ็ญบุญสัมมาสติก็คือเจริญสติอันเป็นไปในสติปัฏฐานสี่ฐานก็แปลว่าที่ตั้งสติก็คือความระลึกฐานตัวนั้นแปลว่าอารมณ์ก็ได้อารมณ์ให้เกิดสติมีอยู่สี่อย่างหนึ่งเอาสติไปอยู่กับกายสองเอาสติไปอยู่กับเวทนาสามเอาสติไปอยู่กับจิตและสี่เอาสติไปอยู่กับธรรมตัวปัญญาที่ไปตามดูรู้ทันเนี่ยเรียกว่าเจริญสติปัฏฐานถามว่าเจริญสติปัฏฐานนั้นมันละความเห็นผิดมันละศัตรูปลัทธิความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นคนเป็นสัตว์สมัยเก่าเราเข้าใจผิดคิดว่ากายเป็นเราเรื่องจริงนะฮะขาของเราหัวของเราเอวของเราก้นของเราตาของเราปากของเราแต่พอมันเสื่อมสุดลงปากก็เป็นแมงเป็นฟันฟันก็เป็นแมงฟันผุโอ้ยปวดตาก็พร่าฟางหัวก็ปวดแขนก็เส้นสายเส้นเอ็นมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้จะยกก็สั่นเท้าปวดหลังปวดเอวจะนั่งตัวตรงไปได้นั่งหลังขดหลังโกงเท้าจะเดินไปไหนก็เดินไม่ได้นั่นก็เรียกว่าสติอันเป็นไปในกายกายนี่ไม่ใช่ของเราปัญญาเข้าไปรู้ความจริงแล้วนี่พระพุทธเจ้าสอนว่ากายมันเป็นตัวทุกข์หรือรูปกายเป็นตัวทุกข์อีทางโขปนาภิกเวทุกขังอริยสัจจังปะลิญญาตันติว่าร่างกายคือรูปนามนั้นเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ว่ามันเป็นทุกข์มันไม่ใช่เราทุกข์นี่คือรูปคือนามนั้นมันเป็นตัวทุกข์ตัวรูปร่างกายคือรูปจิตใจคือตัวนามมันเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ปัญญาที่มาตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาก็มาเจริญปัญญามาเห็นความจริงคือเห็นความจริงว่ารูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกข์รูปเนี่ยร่างกายเนี่ยบังคับบัญชาไม่ได้อย่าเจ็บนะอย่าป่วยนะอย่าไข้นะอย่าวิปริตเป็นไปอย่างโอ้ห้ามไม่ได้ทั้งนั้นนี่รูปมันไม่เที่ยงและชีวิตจิตใจของเราก็เหมือนกันมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของมันบังคับบัญชาไม่ได้จิตนะนิ่งนะอย่าคิดนะอย่าฟุ้งซ่านนะอย่าหลงลืมนะห้ามได้ปรามได้ไหมไม่ได้เพราะจิตนี้มันก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ถ้าบังคับบัญชาไว้ได้ก็ให้บรรลุมรรคผลไปแล้วแต่อันนี้มันบังคับบัญชาไม่ได้ใจของเรามันก็เลยมองไม่เห็นโทษเห็นภัยทั้งที่เราก็รู้กายเป็นรูปจิตเป็นนามแต่เวลาไม่ถูกอารมณ์เราก็โกรธขึ้นทุกทีนี่แต่พระพุทธเจ้าจึงบอกให้ใช้ความเพียรละบาปอะไรก็ตามมันหลงลืมมันเป็นบาปเพื่อตั้งสติใหม่เพื่อจะให้บาปนั้นเจริญขึ้นให้รู้ทันแค่นั้นแหละฝึกสติให้รู้ว่าสิ่งที่กำลังเป็นไปเป็นเรื่องของรูปของนามไม่ใช่เรื่องของเรานี่สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิการตั้งใจมั่นชอบคือตั้งใจอยู่ในรูปในนามนี่แหละนี่แนวทางที่จะออกจากกองทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าอีทางโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังของจริงคือก้อนทุกข์ภิกษุทั้งหลายทั้งรูปทั้งนามเนี่ยเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้แล้วพระพุทธเจ้าคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้กำหนดรู้แล้วจึงมานำบอกกล่าวสาวกเมื่อได้สดับรับฟังมีเบญจวัคคีย์มีโกณฑัญญะวัปปะพัทธิยะมหานามะและอัจฉชิท่านพราหมณ์โกณฑัญญะได้ฟังแล้วได้ธรรมจักษุท่านได้เห็นและเข้าใจพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังกินจิสมุทยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังแปลคำไทยว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดาโกณฑัญญะพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าเป็นประธานเข้าใจพระพุทธเจ้า
ถึงกับอุทานออกมาว่าอัญญาสิอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอเดิมทีโกณทัญญะน่ะมีชื่อว่าโกณทัญญะเท่านั้นพอพระองค์ตรัสว่าอัญญาสิอัญญาสิจึงมีชื่อโกณทัญญะนำหน้าว่าอัญญาโกณทัญญะว่าท่านพระอัญญาโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอนะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของบุญญกรรมนะในสมัยท่านพระโกณทัญญะนู้นตั้งแต่เริ่มสร้างบารมีท่านปรารถนาบรรลุธรรมเป็นคนแรกของโลกหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วขอให้ได้บรรลุธรรมเป็นคนแรกของโลกท่านบอกว่ามีชาวนา2 คนพี่น้องพี่เนี่ยอยากทำบุญพอลงข้าวกล้าก็ทำบุญหวานกล้าก็ทำบุญข้าวดำก็ทำบุญข้าวเป็นน้ำนมก็ทำบุญข้าวเป็นข้าวหางก็ทำบุญข้าวเป็นข้าวเม่าก็ทำบุญเอาเกี่ยวข้าวก็ทำบุญเอาข้าวขึ้นเข้าลานก็ทำบุญเก็บข้าวขึ้นฉางก็ทำบุญส่วนน้องชายก็บอกว่าพี่เรื่องการทำบุญเอาไว้ทำบุญทั้งเดียวก็ได้แต่พี่ชายเนี่ยถ้าอย่างนั้นเรามาแบ่งนากันเถิดน้องนะน้องชายก็แบ่งนากันพี่ชายทำบุญมาตลอดแล้วก็ปรารถนาการบรรลุธรรมก่อนใครดูสิญาติโยมเรื่องของเหตุปัจจัยมันเป็นเรื่องของบุญคนที่เป็นพี่ชายนะได้มาเกิดในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยชื่อว่าโกณทัญญพราหมณ์ได้บรรลุธรรมเป็นคนแรกจึงได้รับเอตทัคคะยกย่องจากพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้รู้ธรรมก่อนใครทั้งปวงเรียกว่ารัตตัญญูรู้ธรรมก่อนใครส่วนน้องชายที่บอกกับพี่ชายว่าพี่ทำบุญตอนไหนก็ได้เศษข้าวในนาขึ้นฉางแล้วจึงทำบุญก็ได้เป็นยังไงผลที่ได้น้องชายก็มาเกิดในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นชื่อว่ามาเกิดเป็นภิกษุชื่อว่าสุภัททปริภาชกเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนิพพานแล้วถ้าได้มาปฏิบัติแล้วก็ได้บรรลุมรรคบรรลุผลเป็นปัจฉิมสาวกรูปสุดท้ายสักขีพยานก่อนที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนิพพานเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องเหตุเรื่องผลที่นำมากล่าวมาอ้างให้สาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังถ้าเราตั้งใจมันก็ได้ผลไวแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจมันก็ได้ผลช้าคนที่ปรารถนาเมื่อบารมีมันยังไม่เข้าถึงความแก่กล้ามันต้องอาศัยการสะสมการอบรมการสั่งสมการอบรมทำบ่อยๆทำเรื่อยๆเหตุปัจจัยพร้อมแม้ไม่ปรารถนาถ้าเหตุปัจจัยพร้อมมันก็ได้รู้ได้เห็นได้ฟังได้บรรลุเหมือนโกณทัญญพราหมณ์ฟังพระพุทธเจ้าจบบรรลุเลยโอ้ไวเหลือเกินไม่ต้องไปเข้าวิปัสสนากรรมฐานสำนักไหนเลยเพราะบารมีของท่านบริบูรณ์แล้วจึงได้บรรลุธรรมแต่บางองค์เนี่ยต้องไปสำนักโน้นไปสำนักนี้ไปก็ไปแบบผิดถูกงมไปเรื่อยเพราะขาดปริยัติขาดการศึกษาแต่ถ้าเราได้ศึกษาดีแล้วเนี่ยพระธรรมคำสอนอันเป็นเครื่องชำระทางด้านจิตใจมันก็จะเป็นปัจจัยทำให้เราได้รู้ได้เห็นในสภาพความจริงของรูปธรรมและนามธรรมวันนี้ก็เลยนำเรื่องอริยสัจธรรมธรรมที่เป็นของจริงที่พระอริยเจ้าเข้าถึงหรือธรรมที่เป็นของจริงที่ห่างไกลจากข้าศึกที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโปรดแก่เบญจวัคคีย์ในปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็สิ้นสุดพอดีแล้วก็หมดเวลาพอดีญาติโยมนะเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปเอาล่ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์หมดเวลาแล้วอาตมาภาพผู้บรรยายก็ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าธรรมะคลายทุกข์ลาทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหันษาพูดทำคิด
ด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพรที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวิหารพระเจ้าหลักแห่งสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 21 วัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อ 0819515864 093-140-0386 โจรปล้น100 ครั้งพันครั้งบาดเต้าไฟไหม้ครั้งเดียวเนื่องด้วยวิหารพระเจ้าลักแข่งเกิดอัคคีภัยไฟไหม้ขอเรียนเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพกองทุนบูรณะวิหารพระเจ้าหลักแข่งวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หมายเลขบัญชี530-709-5ธนาคารกรุงไทยสาขาฝางติดต่อสอบถามหรือไปให้กำลังใจหลวงพ่อพระโคสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ครูบายี่แก้วเจ้าอาวาส0819515864ผู้คนมีความทุกข์มีความสุขมีความตายเหมือนกันผู้คนแต่คุณงามความดีผู้บาปผู้บุญผู้ดีผู้ชั่วบ่เหมือนกันขอเรียนเชิญร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของจังหวัดเชียงใหม่สำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานน้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกามีน้ำปานะและอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีขอเชิญร่วมทำบุญงานบวชปล่อยสร้างรองณวัดวาลุกาลามบ้านหัวฝายตำบลโป่งน้ำฮ้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันที่1 เมษายน 2566วันลงครัววันที่2 เมษายน 2566วันเอาสร้างรองแห่สร้างรองกลางคืนมีวงดนตรีคณะยอดอ่อนแสดงวันที่3 เมษายน 2566วันต้อนรับแขกแห่สร้างรองกลางคืนมีวงดนตรีคณะเฮาแสดงวันที่4 เมษายน 2566วันต้อนรับแขกแห่สร้างรองกลางคืนมีวงดนตรีคณะจ่ายหานแรงแสดงวันที่5 เมษายน 2566บวชสร้างรองลูตาลหยาดน้ำพร้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูห้องเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอกราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความเจริญในสิ่งในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนผู้ที่มาร่วมทำบุญให้ทานในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้สำหรับในช่วงโอกาสต่อไปก็คือขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอใส่เวลาในช่วงนี้ตามสมควรแก่เวลาเพราะว่ามันรู้สึกว่าสวยแต่ว่านี่มันอากาศมันก็สิครึมๆคือบ่สวยปานใดจน3 โมงแล้ว
ทุกมือสายมองกลัวๆกันในบิณฑบาตรับอาหารแต่ว่ามันนี่ก็คือสิว่ามีปัญหาปันใดเพราะว่ายังมือเศร้าปันใดเนี่ยห้องทองไปละแต่ว่าจะคู่กันบุนี่น้ำเต้าหู้กับปลาตองโกผู้ใดบ่เคยพอปลาตองโกเฮ้ยเพิ่นว่าให้เอาตัวเดียวว่าซั่นใจว่ามือใจว่าสิเอาตัวเดียวอยู่แต่ว่ามือมันติดมาหลายโตว่าซั่น4 โต 5 โตก็มีเอาก็ธรรมดาเนาะครับก็คือสิว่าเป็นหยังเฮาก็อดทนเอากันละกันจักหน่อยนึงจังได๋ก็เทื่อเดียวคือเก่านั่นแหละแต่ว่าก็สวยหลายก็บ่คือแล้วเนาะยายตาสิลายก่อนมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อนึงแล้วก็ญาติโยมมาทำบุญรู้สึกว่าสิหลายพอสมควรเป็นวันเสาร์ลูกหลานก็บ่ได้ไปโรงเรียนก็ได้มีโอกาสมาทำบุญใส่บาตรอีกส่วนหนึ่งก็คณะญาติโยมชาวบ้านบ้านไก่หลายบ้านนำกันมื้อนี้วันที่23มื้ออื่นเสาร์วันที่24ก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายในการทำบุญใส่บาตรนอกจากหันก็คือสิได้ทำบุญปกติในโอกาสที่เฮาได้มารวมบ่ว่าสิเป็นในส่วนของพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์หรือว่าในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมเพื่อว่าเฮาได้มากระทำสิ่งคุณงามความดีให้เกิดขึ้นต่างฝ่ายต่างกระทำหน้าที่ของตนเองพระสงฆ์ทำหน้าที่ของการเป็นพระสงฆ์ในการมาชำระศีลในการมาประพฤติมาปฏิบัติอุบาสกอุบาสิกาพ่อขาวแม่ขาวก็มาแสวงหาบุญที่เกิดขึ้นจากการให้ทานบุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีลบุญที่เกิดขึ้นจากการภาวนาเฮาก็มาทำหน้าที่มาแสวงหาหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ก็คือหน้าที่ของชีวิตในการที่เฮาได้เกิดมาในวัฏสงสารหน้าที่ทางโลกที่เฮาได้รับการแต่งตั้งอาจสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมีหน้าที่ที่เขายกให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ว่านั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งทางโลกที่เขาตั้งให้แต่ว่าหน้าที่ของชีวิตมันหน้าที่ของชีวิตในการที่เฮาสิแสวงหาเพื่อที่สิป้องกันภัยให้กับชีวิตในการที่เฮาต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี่อาตมาว่าหน้าที่ในการแสวงหาคุณงามความดีบุญกุศลถือว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เฮาตายจากโลกนี้ไปเฮาสิสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นที่เพิงได้เฮาเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านแม้แต่มื้อนี้มื้อสมัครมื้อเลือกอบต.ที่ทางพ่อทางนายกเว้าผิดเว้าถูกบ่แม่นหยังเด้นั่นเพิ่นคิดนำอบต.เพิ่นเบอร์2หมู่7ฮอดหมู่3แล้วบ่ได้สิสุราสัตว์มาปาดหน้าเพิ่นก็คือสิคือนำอบต.ก็บ่จักมื้อนี้หน้าที่ทางโลกเมื่อเฮาตายจากโลกนี้หน้าที่นั้นก็สิ้นสุดเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต.เป็นนายกรัฐมนตรีหน้าที่เหล่านั้นบ่สามารถเป็นเครื่องรับประกันบ่สามารถเป็นเครื่องรับประกันชีวิตเพราะชีวิตเฮาเกิดมาแล้วสิสามารถเดินทางไปสู่ที่ดีที่งามบ่แม่นว่าเป็นอบต.เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเขาสิยกเว้นบ่ให้ตกนรก
ยกเว้นบ่ให้เกิดเป็นเปรตบ่ให้เกิดเป็นอสุรกายเจ้าเป็นสสเจ้าเป็นนายกรัฐมนตรีตายแล้วได้ไปสวรรค์อาตมาว่าสิ่งเหล่านั้นมันบ่ได้เป็นเครื่องรับประกันดอกถึงแม้ว่าโลกเขาสิยกย่องสรรเสริญไปทางใดมาทางใดมีคนเอารถนำหน้าเปิดวอเขาตั้งแถวต้อนรับเขากราบเขาเคารพแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นกันเวลาเกิดบ้านเมืองถูกหญ้าขาดแคลนฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลไปฝังไว้ป้องกันโจรภัยราชภัยสิ่งเหล่านั้นมันสิสูญหายเถือกน้ำเสาะสูญหายไปหลงหม่องฝังไว้ลืมหม่องฝังไว้เมื่อทรัพย์เหล่านั้นสูญหายไปแม้แต่เฮาตายจากโลกนี้เฮาก็บ่สามารถที่สินำทรัพย์เหล่านั้นติดโตเข้าไปได้แต่ว่าบุคคลผู้ที่บ่ประมาทมันฮู้จักแสวงหาทรัพย์มาได้แล้วก็ฮู้จักฝังทรัพย์ไว้ไสมันฝังไว้กับพระพุทธศาสนายัสสทาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธรรมเมนะจะนิธิสุนิหิโตโหติอิทธิยาปุริสัสสวาเจติยัมหิจะสังเขวามาตริปิตริอโถเชตธรรมหิภาตริเมื่อเขาได้ทรัพย์เหล่านั้นมาเขาฝังไว้กับการให้ท่านคือกันกับเขาเฮ็ดอยู่นี่ชื่อว่าเป็นการมาฝังทรัพย์ได้นี่ถึงแม้ว่าเขาสิมองอีกลักษณะหนึ่งคือกันกับเอามาให้เอามาถวายกับพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์สิ่งของเงินทองที่เขาหามาได้เขาเอามาถวายเอามาทำบุญสิ่งเหล่านั้นได้เกิดประโยชน์กับพุทธศาสนาขันมองอีกลักษณะหนึ่งคือเขามีแต่ให้เขาคือบ่ได้
แต่ว่าขันมองเข้าไปเลิกๆในจิตใจเฮาสิเห็นความรู้สึกตนเองทรัพย์ที่เป็นทรัพย์ภายนอกเขาเอามาแลกทรัพย์ภายในฝังเข้าไปสู่จิตสู่ใจยสถานเนนะฝังไว้กับการให้ทานว่าหันเฮารักษาศีลสีเลนะสัญญเมนะธรรมเมนะจะฝังไว้กับการรักษาศีลฝังไว้กับการข่มจิตข่มใจฝังไว้กับพี่ชายกับพี่สาวกับพ่อกับแม่มาตริปิตริอโถเชตธรรมหิพาตริพระเจ้าจะว่าการฝังศัพท์อย่างนี้จึงถือว่าเป็นการฝังศัพท์อย่างประเสริฐเฮามาเบิ่งโตเฮามันเฮาสามารถที่สินำศัพท์ภายนอกมาแลกศัพท์ภายในได้หน่อยหลายปานใดคันมองอีกลักษณะหนึ่งญาติโยมบางคนบ่เข้าใจอาจสิคิดว่าแม่นแล้วพระเว้าใดก็เว้าเอาเนี่ยว่าพระมีแต่ใดแต่ว่าขันญาติโยม